สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงศิลปะแห่งการรับฟังเชิงโน้มน้าวครับจากหนังสือ Think Again คิดแล้วคิดอีกครับเบ็ตตี้ครับเดินป่ามาเป็นระยะทางราวๆประมาณ13 กิโลเมตรแล้วแต่เขาก็ยังไม่เห็นวี่แววของสิ่งมีชีวิตครับการเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับเธอเนาะเติบโตมาในภาคเหนือของประเทศยูกันดาครับสมัยนั้นเธอต้องเดินเท้าไปโรงเรียนเป็นระยะทาง6 กิโลเมตรครับและประทังชีวิตด้วยอาหาร1 มื้อต่อวันนะครับแบบครอบครัวใหญ่ที่ลุงของเธอมีภรรยา8 คนในภายหลังเธอไต่เต้าจนได้ทำงานในรัฐสภาของยูกันดาครับและได้ทำเรื่องท้าทายที่ไม่มีเพื่อนร่วมงานคนไหนของเธอกล้าทำนั่นคือพยายามสร้างสันติภาพกับหัวหน้ากลุ่มกบฏครับโจเซฟโคนีเป็นผู้นำกองทัพต่อต้านของพระเจ้าครับในช่วงทศวรรษที่1990ครับซึ่งเป็นเวลาก่อนที่เขากับกลุ่มกบฏจะเข้าก่อสังหารผู้คนมากกว่า 100,000 คนครับลักพาตัวเด็กกว่า 30,000 คนเนาะอันนี้ในปี 1990 นะครับท่านผู้ชมทำให้ชาวยูกันดา2 ล้านกว่าคนต้องกลายเป็นคนพัดถิ่นครับเบ็ตตี้เนี่ยพยายามโน้มน้าวให้ประธานาธิบดีแห่งยูกันดาเนี่ยลองส่งเธอไปเจรจาหน่อยสิได้ไหมก็คืออารมณ์แบบว่าโอ้โหไม่เห็นมีใครจะโน้มน้าวหรือพูดได้เลยอ่ะขอฉันไปเจรจากับผู้นำบัญชีอะไรแบบนี้เนาะจะได้ยุติความรุนแรงเธอติดต่อกับกลุ่มกบฏได้ในที่สุดครับหลังจากพยายามอยู่นานหลายเดือนคนกลุ่มนี้รู้สึกเหมือนถูกสบประมาทครับความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องเจรจากับผู้หญิงเนี่ยนะก็คือเบ็ตตี้เป็นผู้หญิงถูกไหมท่านผู้ชมเราจะไปเจรจากับหัวหน้ากลุ่มก่อกบฏแบบลดความรุนแรงลงเถอะเธออะไรเงี้ยมันก็คงยากอะเนาะเบ็ตตี้ก็เจรจาต่อรองจนได้รับอนุญาตให้เข้าพบโคนี่ครับในไม่ช้าเนาะก็เรียกเธอว่าคุณแม่เลยฝั่งนั้นเรียกเบ็ตตี้ว่าคุณแม่เลยนะครับและถึงขั้นตกลงจะออกจากป่าเพื่อเริ่มการเจรจาสันติครับถึงแม้ความพยายามในการสร้างสันติภาพจะไม่เป็นผลสำเร็จครับแต่การเปิดใจให้โคนี่ยอมพูดคุยได้ถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งแล้วครับความพยายามในการยุติความรุนแรงครั้งนั้นทำให้เบ็ตตี้ได้รับการเลือกเป็นสตรีดีเด่นแห่งปีของยูกันดาครับเมื่อไม่นานนี้ผมได้คุยกับเบ็ตตี้และถามเธอว่าเธอให้โคนี่และกองทัพของเขายอมเปิดใจได้ยังไงหัวหน้ากลุ่มกบฏเลยนะเบ็ตตี้อธิบายว่าหัวใจสำคัญไม่ใช่โน้มน้าวหรือแม้แต่เกลี้ยกล่อมแต่เป็นการรับฟังต่างหากการรับฟังที่ดีไม่ใช่การแค่พูดให้น้อยลงนะครับมันคือชุดทักษะในการถามและตอบโดยเริ่มต้นการแสดงความใส่ใจในผลประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าพยายามจะตัดสินสถานะของพวกเขาหรือพิสูจน์ตัวเองครับเราทุกคนล้วนสามารถเชี่ยวชาญในการถามคำถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริงโดยไม่มีวาระซ่อนเร้นที่จะแก้ไขนะครับช่วยเหลือให้คำปรึกษาโน้มน้าวหรือทำให้ถูกต้องได้นะดังที่นักข่าวชื่อเคทเมอร์ฟี่เขียนไว้ว่าอำนวยความสะดวกให้อีกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองอย่างชัดเจนครับการพยายามทำให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงนั้นอาจเป็นงานที่ยากลำบากเพราะต่อให้เรามีเจตนาที่ดีที่สุดเราก็อาจจะถลำเข้าสวมบทนักเทศที่ยืนอยู่บนแท่นแล้วก็กลายเป็นอัยการแถลงคำข่าวปิดคดีหรืออะไรเงี้ยหรือเป็นนักการเมืองที่กล่าวสุนทรพจน์ซ้ำซากเราทุกคนล้วนมีความเสี่ยงที่จะเกิดปฏิกิริยาแก้ไขอัตโนมัติครับตามที่มิลเลอร์และโรนิกอธิบายเอาไว้ว่าซึ่งก็คือความปรารถนาที่จะแก้ไขคำตอบและเสนอคำตอบครับนักสัมภาษณ์เพื่อสร้างแรงจูงใจที่เชี่ยวชาญและที่จะต่อต้านปฏิกิริยาแก้ไขอัตโนมัติเอาง่ายๆเวลากระดูกหักผู้คนอาจจะอยากให้แพทย์รักษาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับหัวใจอะไรเงี้ยพวกเขามักต้องการความเห็นอกเห็นใจมากกว่าการรักษาหรือการแก้ไขนั่นคือสิ่งที่เบ็ตตี้ตั้งใจจะมอบให้คนประเทศยูกันดาครับเธอเริ่มเดินทางไปในพื้นที่ชนบทเพื่อเยี่ยมเยียนค่ายสำหรับผู้พัดถิ่นในประเทศนะครับเธอคิดว่าบางคนอาจมีญาติอยู่ในกองทัพนะครับของโจเซฟโคนี่ไอหัวหน้ากบฏนั่นนะและอาจรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรแบบเนี้ยถึงแม้เธอจะไม่ได้รับการฝึกฝนเรื่องสัมภาษณ์เพื่อสร้างแรงจูงใจแต่เธอก็เข้าใจในปรัชญาของการสัมภาษณ์นี้โดยสัญชาตญาณครับในค่ายแต่ละแห่งเนี่ยเธอประกาศกับผู้คนว่าเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อสั่งสอนแต่เธอมาเพื่อรับฟังความอยากรู้อยากเห็นและความถ่อมตัวแบบมั่นใจของเธอทำให้ชาวยูกันดาประหลาดใจผู้สร้างสันติภาพคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาเพื่อสั่งสอนและบอกให้เลิกสู้ไงคนเหล่านั้นเทศนาแผนการของตัวเองในการคลี่คลายความขัดแย้งและตำหนิพยายามตำหนิในอดีตที่ล้มเหลวอะไรแบบนี้ครับเบ็ตตี้ซึ่งในตอนนั้นเป็นนักการเมืองโดยอาชีพไม่ได้บอกว่าเขาต้องทำอะไรด้วยซ้ำเธอนั่งอยู่อย่างอดทนอยู่หน้ากองไฟหลายชั่วโมงจดบันทึกพูดแทรกเป็นครั้งคราวเพื่อตั้งคำถามครับถ้าคุณอยากด่าทอฉันก็เชิญตามสบายเลยอันนี้เบ็ตตี้บอกหัวหน้ากบฏเนาะถ้าเธออยากด่าทอฉันก็ตามสบายเลยถ้าคุณอยากให้ฉันไปฉันก็จะไปเพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างสันติภาพครับเบ็ตตี้ยอมอาศัยอยู่ในค่ายแม้พวกเขาจะขาดแคลนอาหารและสุขอนามัยที่เหมาะสมนะครับเธอเชื้อเชิญให้คนมาระบายความคับข้องใจและแนะนำมาตรการเยียวยาที่ควรทำพวกเขาบอกเธอว่า
การที่คนนอกให้โอกาสพวกเขาได้แสดงความคิดเห็นนับเป็นสิ่งที่หายากและน่าชื่นชมครับเธอให้อำนาจพวกเขาในการสร้างวิธีแก้ปัญหาของตัวเองทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของพวกเขาลงเอยด้วยการเรียกเธอว่าแม่ครับเป็นคำที่แสดงความรักต่อผู้อาวุโสนะครับการได้รับเกียรตินี้ถือว่าประทับใจมากนะครับประทับใจแบบพิเศษเลยเนื่องจากเบ็ตตี้เป็นตัวแทนของรัฐซึ่งถูกมองว่าเป็นผู้กดขี่ในค่ายหลายแห่งครับไม่นานผู้คนก็เสนอว่าจะพาเธอไปแนะนำให้รู้จักกับผู้ประสานงานครับและผู้บัญชาการกองทัพของโจเซฟโคนีเบ็ตตี้กล่าวเอาไว้ว่าแม้แต่ปีศาจก็อยากให้คนอื่นรับฟังเหมือนกันนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้ามีข้อความคิดเห็นแลกเปลี่ยนหรือจะแนะนำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักวันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังสือ Success Secret of Sherlock Holmes ครับเคยทำไปแล้วเมื่อนานแล้วครับ2 EP เนาะท่านใดยังไม่เคยชมเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้นะครับว่ามันคือคลิปไหนอะไรยังไงเนาะแต่ท่านใดที่ไม่อยากย้อนกลับไปชมนะครับแล้วอยากรู้เลยว่ามันเกี่ยวกับอะไรยังไงนะครับเล่มนี้เดี๋ยวผมจะอ่านบทนำให้ฟังก่อนนะครับถ้าไม่อยากฟังตรงบทนำก็สามารถกดกอคลิปไปช่วงกลางรหัสของคดีได้เลยนะครับเกี่ยวกับเชอร์ล็อกโฮมอะไรแง่คิดต่างๆอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าอยากได้อรรถรสเพิ่มขึ้นก็ฟังบทนำนิดนึงได้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเหตุใดเราจึงนำตัวละครในนวนิยายซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเราด้วยนะครับดูเหมือนว่าการเริ่มแต่งหนังสือที่มีชื่อว่ารหัสลับสู่ความสำเร็จแบบเชอร์ล็อกโฮมจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้แต่ขอให้คุณลองเปิดใจมองก่อนนะครับผู้อ่านหลายท่านที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ก็คงจะรู้สึกกังขาเช่นเดียวกันไม่แปลกที่คุณรู้สึกเช่นนี้แต่ในที่สุดเชอร์ล็อกโฮมจะทำให้คุณเชื่อมั่นได้อย่างแน่นอนครับดูเหมือนว่ามุมมองและแนวความคิดของหนังสือเล่มนี้จะดูไร้สาระเพราะการอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสมบัติตัวละครสมมุติที่เป็นนักสืบชาวอังกฤษผู้ที่มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่19นั้นจะมาสอนเราได้ยังไงครับท่านผู้ชมคำตอบในเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างยิ่งยวดครับกับการกำเนิดเนาะของเชอร์ล็อกโฮมส์ครับก็คือคนที่ให้กำเนิดชื่อว่าเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยครับมีชีวิตอยู่ระหว่างปีคศ1859ถึง1930ครับซึ่งเป็นอัจฉริยะบุคคลไม่ว่าจะประเมินจากด้านใดก็ตามดอยเกิดมาในครอบครัวใหญ่ซึ่งเป็นตระกูลศิลปินเก่าแก่เขาจึงไม่เพียงแต่สร้างตัวละครทางวรรณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ขึ้นมาตัวหนึ่งเท่านั้นหากแต่ยังปฏิวัติรูปแบบของวรรณกรรมแนวลึกลับเพียงลำพังด้วยการเริ่มใช้โครงเรื่องที่ซับซ้อนจนทำให้ผู้อ่านซึ่งแม้แต่กลุ่มที่มีการศึกษาสูงยังต้องรู้สึกฉงนสนเท่มาแล้วครับโคนันดอยเนี่ยได้เปลี่ยนนวนิยายสืบสวนตามกรอบเดิมซึ่งคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ครับให้มีกลไกทางวิทยาศาสตร์ชั้นสูงซึ่งจะค่อยๆขี้คายออกมาอย่างเที่ยงตรงแม่นยำราวกับกลไกของนาฬิกาครับเขายังผลิตงานมากมายนะครับนอกจากเรื่องสั้นจำนวนกว่า56เรื่องนวนิยายจำนวน4เรื่องเกี่ยวกับเชอร์ล็อกโฮมส์และโคนันดอยยังเขียนนวนิยายบันเทิงคดีนะครับรวมเล่มหลากหลายประเภทเยอะแยะมากมายอีก35เรื่องครับตั้งแต่นวนิยายวิทยาศาสตร์เลื่อยมาจนถึงเหนือธรรมชาติสารคดีครับรวมทั้งประวัติศาสตร์ของสงครามโบเออร์ที่อุบัติเหตุในแอฟริกาใต้ด้วยครับโคนันดอยเนี่ยเป็นมากกว่านักเขียนครับเขาเป็นปราชญ์ที่มีพลังมีลักษณะเฉพาะตัวและความกระหายใคร่รู้ของเขาก็ไม่มีขีดจำกัดเขาได้เป็นแพทย์ครับจากการฝึกอบรมและต่อมาก็ได้เป็นแพทย์ในช่วงปลายศตวรรษที่19ครับเขาชอบการประจนภัยนะครับสมัยยังหนุ่มเขาได้โดยสารไปกับเรือล่าปลาวาฬแห่งขั้วโลกเหนือนาน6เดือนครับและเกือบจะจมน้ำตายในทะเลหนาวเย็นนะครับที่บริเวณแถบขั้วโลกเหนือนั่นเองครับในปีคศ1894ครับเขาฝึกเล่นสกีด้วยตนเองและเข้าร่วมการเดินทางด้วยสกีผ่านเทือกเขาเอลฟ์ครับเป็นครั้งแรกครับในช่วงชีวิตต่อมาของเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเจตนิยมและภพที่เรามองไม่เห็นครับเขาได้กลายเป็นสมาชิกกลุ่มนักล่าผีอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นกลุ่มแรกๆของโลกด้วยครับการใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติถึงแม้จะได้ผลลัพธ์ที่หลากหลายก็ตามนะครับเขายังได้เคยลองทำงานเป็นนักสืบในชีวิตจริงด้วยครับโดยเข้าสืบสวนคดีหรือเป็นแบบคดีง่ายๆไม่ได้เยอะอะไรแค่นี้ก็ประมาณคดี2คดีแค่นี้ครับที่มีการตัดสินลงโทษผิดคนนะครับผิดคนจนทำแบบช่วยชาย2คนไม่ให้โทษประหารชีวิตได้ครับความพยายามในการทำคดีของเขาได้เปิดโปงจุดอ่อนของระบบกฎหมายอาญาของอังกฤษอันมีส่วนก่อให้เกิดการตั้งศาลอุทธรณ์แผนกคดีอาญาในช่วงต้นศตวรรษที่20ครับซึ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเชอร์ล็อกโฮมส์อย่างไรที่พูดมาทั้งหมดใช่ไหมครับสำคัญยิ่งไปกว่านั้นมันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของคุณหรือ
ผมหรือท่านผู้ฟังอย่างไรใช่ไหมคำตอบคือโคนันดอยได้ใส่อัจฉริยภาพของตัวเองนะครับและความปราดเปรื่องของบรรดาผู้คนที่อยู่รอบตัวของตัวเองนะครับลงไปในตัวละครโฮมครับมันจึงเป็นการสร้างตัวละครเอกที่มีความยิ่งใหญ่เหนือคนต้นแบบทั้งหมดรวมกันครับยิ่งกว่านั้นเรื่องราวของโฮมยังมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องธรรมดาเกี่ยวกับนักสืบคนหนึ่งครับแต่เราสามารถพิจารณาบทที่ดีที่สุดเรื่องเชอร์ล็อกโฮมได้2ระดับในเวลาเดียวกันดังนี้ครับคุณอาจเลือกอ่านแรงพยาบาทอันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยที่ก่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินเพื่อฆ่าเวลาหรือคุณอาจจะไม่ได้อ่านเรื่องนี้เพื่อความบันเทิงเลยก็ได้ครับหากแต่อ่านเพื่อศึกษาคุณสมบัติของอัจฉริยะบุคคลก็ได้ครับเลือกเลยครับได้หมดประหนึ่งเป็นหนังสือคู่มือช่วยเหลือตนจากสมัยวิกตอเรียที่อธิบายว่าคุณจะสร้างความเชี่ยวชาญในสาขาความรู้ที่คุณเลือกและจะทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อย่างไรครับซึ่งได้ถูกแสดงเอาไว้เป็นขั้นตอนที่โคนันดอยเนี่ยไม่ได้แค่แต่งเรื่องราวแนวรหัสคดียอดเยี่ยมขึ้นมาเท่านั้นนะครับเขายังแฝงในลับบางอย่างและบางครั้งก็ไม่ลับด้วยนะในการสอนเราเกี่ยวกับปรัชญาและรูปแบบความคิดของเรานะครับโดยใส่เอาไว้ในเรื่องราวในเกี่ยวกับรหัสลับของเขานั่นแหละครับดังที่เขาได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคำถามที่ว่าโคนันดอยจงใจใส่องค์ประกอบเหล่านี้เข้าไปในเรื่องแต่งของเขาเนี่ยหรือว่าองค์ประกอบเหล่านั้นหลั่งไหลจากจิตใต้สำนึกของเขาไปอยู่บนกระดาษของหนังสือโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับจะเป็นเช่นไรนั้นเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้นะครับอย่างไรก็ตามในอันลึกลับเหล่านี้มีอยู่อย่างแน่นอนครับและกำลังรอคอยการค้นพบหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณพบในลับสำคัญนะครับและจะทำให้คุณเชื่อได้ว่าหลักแห่งความสำเร็จของโคนันดอยยังคงมีความสลักสำคัญและทันสมัยอยู่จนทุกวันนี้ครับแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า1ศตวรรษแล้วก็ตามครับเราควรลืมภาพลักษณะเดิมๆของเชอร์ล็อกโฮมไปเป็นการชั่วคราวนะครับที่ว่าเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดมีไหวพริบมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงรักผจญภัยอันเป็นคุณสมบัติที่วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ทุกคนย่อมต้องมีครับแต่เราควรลองพิจารณาเขาในแง่มุมที่ต่างออกไปประหนึ่งว่าเขาเป็นงานผ้าคุณภาพที่ประกอบด้วยเศษผ้าหลากหลายสีเย็บต่อกันครับหรือจะให้ดีเราควรพิจารณาให้เขาเนี่ยเป็นร่างอวตารซึ่งได้รวบรวมเอาคุณลักษณะเด่นของผู้ประพันธ์เองเนี่ยรวมทั้งหมู่มิตรสหายและคนรู้จักที่มีความสามารถของเขาเอาไว้นะครับโคนันดอยมีบทบาทอยู่ในสังคมชนชั้นสูงของอังกฤษนะครับเนื่องด้วยว่าเขาเป็นชายผู้ได้รับการศึกษาสูงครับนี่คืออย่างแรกเลยเขาจึงได้คบหาสมาคมกับบรรดาปราชญ์คนสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นครับเมื่อถึงเวลาที่ดอยจะสร้างสรรค์ตัวละครที่เป็นตัวเอกในงานวรรณกรรมเชิงสืบสวนสอบสวนของตนเขาย่อมอดไม่ได้ที่จะหยิบยืมเอาลักษณะพิเศษของแต่ละคนอะไรแบบนี้ครับอย่างบรรดาคนที่เขารู้จักผนวกเข้ากับลักษณะและบุคลิกภาพส่วนตัวอะไรแบบนี้เพราะหากคุณขอให้ผู้ที่เป็นแบบอัจฉริยะบุคคลเขียนเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่างานเขียนของเขาจะมีสาระแนวคิดจูเลียไชร์คงไม่สามารถเจตนาทำอาหารรสชาติแย่เพื่อหาเลี้ยงชีพของตนและนักกีฬาที่มีพรสวรรค์อย่างไมเคิลจอร์แดนย่อมไม่สามารถจงใจเล่นบาสเกตบอลให้ห่วยได้ผู้ที่มีความเป็นเลิศไม่อาจเป็นอะไรอื่นได้นอกจากผู้ที่มีความเป็นเลิศนี่คือเหตุผลว่าเหตุผลใดเราจึงควรศึกษาเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมให้ถ่องแท้ครับก็เพราะโฮมเป็นตัวละครในเรื่องแต่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการนำเรื่องราวของคนที่มีชีวิตอยู่จริงครับมาประกอบรวมกันดังนั้นสิ่งที่ตัวละครผู้นี้ทำจึงเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้จริงครับผมหมายความอย่างนั้นจริงๆหากคุณต้องทำการสิ่งใดก็ตามให้สำเร็จลุล่วงไปได้แล้วก็คุณต้องจำแนกแยกแยะเรื่องนั้นออกเป็นส่วนๆเสียก่อนครับดังเช่นในหนังสือเรื่องรหัสลับสู่ความสำเร็จแบบเชอร์ล็อกโฮมเราต้องชำแหละหลักการของโฮมด้วยวิธีแบบนายช่างสักคนนะครับหรือว่าแยกส่วนรถรุ่นเก่าที่แปลงให้มันเป็นรถซิ่งสักคันหนึ่งและลงมือกระทำอย่างระมัดระวังและด้วยความเอาใจใส่อย่างยิ่งยวดครับต้องใช้พรสวรรค์เป็นอย่างมากและการทำงานอย่างหนักในการประกอบชิ้นส่วนเหล่านั้นเข้าด้วยกันนะครับในระหว่างนั้นเองเราจะได้ค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเชอร์ล็อกโฮมไปอย่างสิ้นเชิงเท่านั้นทั้งยังมอบอาวุธชุดใหม่เอี่ยมในการใช้เพื่อแก้ปัญหาและกำจัดอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณได้อีกด้วยครับจงเตรียมพร้อมที่จะทิ้งความเชื่อเก่าๆในตัวยอดนักสืบผู้นี้รวมทั้งความเชื่อเดิมเกี่ยวกับความสำเร็จด้วยทีนี้เราลองมาแย้มดูนิดๆครับตัวอย่างจากหนังสือคร่าวๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาจริงนะครับเชอร์ล็อกโฮมมีตัวตนอยู่จริงอำนาจวิเศษของโฮมบางอย่างเช่น
ความสามารถในการคาดเดารูปพรรณสันฐานของบุคคลและวิเคราะห์ชีวประวัติของผู้นั้นอย่างครบถ้วนถ้าใครเคยดูภาพยนตร์ใช่ไหมครับเชอร์ล็อกโฮมก็เห็นคนก็จะพูดได้เลยอธิบายได้เลยใช่ไหมเขาใช้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้นมาแต่อย่างใดครับระหว่างที่โคนันดอยยังเป็นนักศึกษาวิชาแพทยศาสตร์อยู่นั้นเขาเคยเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่มักทำให้นักศึกษาต้องรู้สึกประหลาดใจอยู่เนืองๆครับด้วยการใช้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์และการใช้เหตุผลเชิงอนุมานที่น่าทึ่งเช่นเมื่อคนไข้นะครับที่ไม่เคยรู้จักอาจารย์แพทย์คนนี้เลยนะครับที่เป็นอาจารย์ของโคนันดอยเนาะอาจารย์ซึ่งไม่เคยมีความรู้ใดๆเกี่ยวกับบุคคลนั้นนะครับกับใช้เวลาเพียงแค่อึดใจเดียวในการเปิดเผยข้อมูลว่าชายคนเดินเข้ามาอะไรเงี้ยที่เป็นคนไข้อะครับที่เดินเข้ามาเนี่ยมาจากไหนทำอาชีพอะไรมีประวัติโรคประจำตัวอย่างไรเป็นต้นรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ในหัวข้อรหัสลับที่4ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับดอยไม่เคยลืมพฤติการเหล่านี้และเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องสร้างเชอร์ล็อกโฮมขึ้นมาเขาจึงสร้างฝาแฝดของอาจารย์ผู้นี้ขึ้นมาครับอันที่เป็นข่าวดีสำหรับทั้งคุณและผมเลยทั้งท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็ผมด้วยเนาะพอนั่นพิสูจน์แล้วว่าพรสวรรค์ของโฮมไม่ใช่เรื่องที่เหนือจริงหรือเป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมที่กำลังนั่งฟังผมอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าบางครั้งเราก็อาจจะทำแบบนั้นเหมือนกันหรือบางทีเราเจอคนรอบๆตัวเราทำแบบนั้นเหมือนกันนะหากเราเลือกที่จะทุ่มเททำงานเหนื่อยและหนักก่อนในตอนแรกเราก็อาจจะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันกับโฮมนะครับเราสามารถนำหลักการสืบสวนที่ปรากฏในเรื่องเชอร์ล็อกโฮมมาปรับใช้กับศาสตร์เกือบทุกแขนงได้อย่างง่ายดายครับโคนันดอยเนี่ยได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างมากจากคุณูปการที่มีต่อการพัฒนาอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ครับบรรดาเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายทั่วโลกต่างรู้สึกทึ่งต่อเทคนิคหลากหลายที่เชอร์ล็อกโฮมใช้ในเรื่องครับพวกเขานำเรื่องเทคนิคหลายอย่างไปปรับใช้ในงานพิทักษ์สันติราษฎร์ของตนครับทั้งโคนันดอยไม่เคยเข้ารับการฝึกเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายอะไรแบบนี้ไม่ได้รับการฝึกแบบเป็นทางการแต่อย่างใดเลยนะครับเขาแค่ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์และหลักคิดวิเคราะห์วินิจฉัยที่เขาเคยได้เรียนรู้นะครับในโรงเรียนจากการแพทย์เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของอาชญากรด้วยวิธีการเดียวกันเราควรศึกษาและพิจารณาเทคนิคครับและวิธีของโฮมอะไรเงี้ยที่เขาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมอะไรเงี้ยครับและใช้มันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงของเราเองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการเลือกอาชีพการต่อสู้กับความยากลำบากในการทำธุรกิจหรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับหรืออาจเป็นความพยายามหาเงินเลี้ยงชีพด้วยการทำสิ่งที่คุณรักหลักการเหล่านี้ไม่มีวันตกยุคครับและสามารถนำมาใช้ได้ในโลกแห่งความเป็นจริงเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่บ้านนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นศัลยแพทย์นะครับหรือเป็นใครสักคนที่รักการอ่านวรรณกรรมแนวสืบสวนสอบสวนก็ตามครับใครก็ได้หลักการหลายข้อใช้ได้จริงในทันทีครับในการเปลี่ยนทัศนคติของตัวบุคคลเองให้มีความเป็นโฮมมากขึ้นระหว่างไขว่คว้าหาความสำเร็จนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกรอกแบบประเมินบุคลิกภาพที่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับไม่ต้องอ่านกองตำราหนาที่ว่าด้วยเรื่องการพัฒนาตัวเองแต่อย่างใดให้เยอะมากนะครับอันที่จริงคุณสมบัติประจำตัวของโฮมหลายคุณสมบัติเช่นความใส่ใจในรายละเอียดปลีกย่อยความเชื่อมั่นในตนเองอย่างแรงกล้าการเพ่งความคิดได้ราวกับแสงเลเซอร์ที่เข้มข้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และนำไปใช้ได้ครับไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดหรือมีระดับการศึกษาใดก็ตามซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นในไม่ช้าเนื้อหาแต่ละบทได้นำวิธีการต่างๆที่คุณใช้ในการปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือความเคยชินเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จให้จงได้ครับหลักการของโฮมไม่มีวันล้าสมัยอันเป็นเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ลงไปในงานเขียนของเขาโคนันดอยอาจใส่หลักการสู่ความสำเร็จอันเป็นเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ลงไปในงานเขียนของเขาแต่เขาไม่ใช่คนคิดค้นหลักการนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอนคนจำนวนนับไม่ถ้วนได้นำหลักฐานหรือนำหลักการสู่ความสำเร็จเนี่ยไปปรับใช้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนพวกเขานำเรื่องราวแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของตนมาเล่าสู่กันฟังใช่ไหมครับทั้งที่หลายคนในจำนวนนั้นเนี่ยอาจไม่เคยอ่านหนังสือย่อหนังสือเลยสักครั้งผลงานชิ้นเอกของโคนันดอยคือการจับหลักการสู่ความสำเร็จเหล่านี้มารวมกันเอาไว้ในที่เดียวนั่นคือเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮมส์และยังปล่อยให้ตัวละครของเขาได้สำแดงศักยภาพออกมาในโลกหนังสือได้ทีเนี้ยก่อนจะเข้ารหัสหรือข้อคิดต่างๆนะครับบทนำยังไม่จบนะท่านผู้ชมวิธีการใช้หนังสือเล่มนี้ครับอีกนิดเดียวจะจบแล้วสิ่งสำคัญที่สุดต้องกล่าวเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยคือในการอ่านหนังสือเล่มนี้ให้เข้าใจหรือให้สนุกครับคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับเชอร์ล็อกโฮมส์มาก่อนแม้คุณไม่เคยอ่านคดีของโฮมมาเลยแม้แต่คดีเดียวก็ได้ครับคุณก็สามารถเข้าใจและตามความคิดของหนังสือเล่มนี้ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ
เพราะในแต่ละบทบาทมีการอ้างอิงคำพูดจากหนังสือมากมายรวมทั้งยังย่อของโครงเรื่องจากตอนที่เกี่ยวข้องหากว่าสักวันหนึ่งคุณเกิดอยากจะแบบอ่านเชอร์ล็อกโฮมส์เต็มๆขึ้นมาใช่ไหมซึ่งผมก็หวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจเช่นนั้นนะครับหนังสือเล่มนี้เปิดเผยการไขปัญหาของคดีเพียงไม่กี่คดีครับดังนั้นคุณจึงไม่ต้องกังวลไปในระหว่างที่คุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับโคนันดอยล์และบรรดาผู้มีอิทธิพลต่อผลงานของเขารวมทั้งเกี่ยวกับสถานการณ์โดยทั่วไปของประเทศอังกฤษในยุควิกตอเรียครับขอให้คุณนึกเสียว่าหนังสือรหัสลับสู่ความสำเร็จแบบเชอร์ล็อกโฮมส์เล่มนี้เป็นแผนกลยุทธ์สู่ความสำเร็จที่ผสมผสานเรื่องราวปริศนาประวัติศาสตร์และชีวบุคคลเข้าไปด้วยกันครับหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยบทสั้นๆที่มีขนาดความยาวตั้งแต่ไม่กี่ย่อหน้าจนไปถึงความยาวจำนวน5-6 หน้าครับหนังสือได้รับการออกแบบมาสำหรับผู้อ่านหลากหลายประเภทครับคุณอาจอ่านตั้งแต่หน้าแรกไปจนหน้าสุดท้ายแต่หากว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นนักสืบเพื่อค้นข้อมูลเฉพาะส่วนตัวเลยนะครับเชิญข้ามบางบทได้เลยและเลือกอ่านเฉพาะบทที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจที่สุดก่อนได้ครับเพราะเนื้อหาแต่ละบทในหนังสือเล่มนี้เกือบทั้งหมดครับต่างจบลงในบทนั้นๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเลือกฟังบทไหนก็จะเข้าใจบทนั้นเสมอไม่จำเป็นต้องอ่านตั้งแต่ต้นหรือฟังตั้งแต่ต้นนะครับความฉลาดหลักแหลมของโคนันดอยล์คือการที่เขาได้ตระหนักว่าหนทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ความชำนาญในทักษะใดซึ่งอยู่ไกลตัวและไม่ต้องตามหาความรู้อันลึกลับที่ได้มาโดยยากแต่อย่างใดหนทางสู่ความสำเร็จล้วนแล้วแต่อยู่รอบๆตัวเราแค่ต้องเรียนรู้วิธีหามันให้พบเท่านั้นเองนะครับทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาจริงๆกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรเนาะทีนี้ผมจะพูดต่อจากเมื่อ2 EP ที่ผมเคยทำมาต้องนานแล้วนะครับท่านผู้ชมจะฟัง EP นี้จบแล้วค่อยไปฟัง EP ก่อนหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะไม่ว่าจะฟังบทไหนมันก็เป็นข้อคิดและจบของบทนั้นมันไม่ได้มีความเชื่อมโยงต่อกันอะไรขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อได้เลยนะครับรหัสลับที่7ครับผมยินดีที่จะฟังรายละเอียดทั้งหมดครับผมยินดีที่จะฟังรายละเอียดทั้งหมดไม่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องหรือไม่เกี่ยวก็ตามครับในฐานะผู้ที่เคยประกอบอาชีพแพทย์มาหลายปีครับรวมทั้งเคยอยู่ในชุมชนแออัดของเมืองเบอร์มิงแฮมในประเทศอังกฤษอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะกลับมาเขียนหนังสืออีกครั้งอาร์เธอร์ โคนันดอยล์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการวินิจฉัยที่เที่ยงตรงแม่นยำครับเขารู้ว่าการพิจารณาหาสาเหตุของโรคนั้นต้องซักประวัติคนไข้เพื่อให้ได้รู้ข้อมูลทั้งหมดเสียก่อนนั่นหมายถึงการซักไซไล่เรียงเพื่อหารายละเอียดบางอย่างครับซึ่งบางครั้งคนไข้ก็ไม่เต็มใจจะเปิดเผยนักแต่เขาก็ยังสนใจในองค์ประกอบภายนอกซึ่งไม่น่ามีความเกี่ยวข้องใดๆเลยครับเช่นผดผื่นการไอเบาๆหรือการรู้สึกว่ามีอาหารรสชาติแปลกทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไข้อาจไม่นึกถึงว่าต้องเล่าหมอจึงต้องซักถามครับเขารู้ว่าการซักถามสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งน่าเบื่อบ่อยครั้งรายละเอียดที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมายกับเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอาการเจ็บป่วยโดยตรงซะงั้นครับและเป็นกุญแจสำคัญในการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมด้วยครับดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เชอร์ล็อกโฮมส์จะมีทัศนคติคล้ายคลึงกันในเรื่องความสำคัญของข้อมูลรายละเอียดครับเขาต้องการข้อมูลทั้งหมดทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่เลวครับและที่น่ากลัวโดยไม่สนใจว่าลูกค้าของเขาจะคิดว่าเรื่องเหล่านี้มีความสำคัญหรือไม่นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตอนลูกค้ามาขอร้องให้โฮมช่วยไขคดีให้หน่อยได้ไหมคุณโฮมอะไรแบบเนี้ยโฮมเนี่ยก็จะนั่งฟังครับและให้ลูกค้าเล่าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะสำคัญหรือไม่สำคัญดีหรือเลวหรือชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ตามคุณต้องเล่ามาให้หมดอะนะครับและในเรื่องสั้นตอนคฤหาสน์อุบาทโฮมก็ต้องการข้อมูลอย่างละเอียดยิบเพื่อสะสางคดีที่มีความยุ่งยากซับซ้อนที่สุดคดีหนึ่งให้ได้ลูกค้าของเขาที่ชื่อไวโอเลตฮันเตอร์ครับเป็นหญิงสาวที่ได้รับการว่าจ้างให้เป็นครูอนุบาลประจำคฤหาสน์ประหลาดที่มีชื่อว่าคอปเปอร์บีชซึ่งตั้งอยู่ในชนบทเจ้าของคฤหาสน์เสนอค่าจ้างอย่างงามให้แก่เธอแต่มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องตัดผมสั้นสวมชุดสีฟ้าเข้มและในทุกค่ำคืนเธอต้องมานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นโดยต้องนั่งหันหลังให้กับหน้าต่างบานใหญ่เท่านั้นยังไม่พอเด็กที่เธอต้องดูแลยังร้ายกาจถึงขั้นจับสัตว์ตัวเล็กๆตัวน้อยมาทรมานได้และเธอก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ย่างกายเข้าไปในอีกปีกฝั่งหนึ่งแบบอีกฝั่งหนึ่งของคฤหาสน์ครับเธอมาพบโฮมและเล่าเรื่องราวเมื่อกี้จากนั้นก็หยุดอยู่คู่หนึ่งครับและกล่าวรายละเอียดที่แบบเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเลยแต่โฮมบอกว่า
ผมยินดีที่จะรับฟังครับรายละเอียดทั้งหมดนั้นไม่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องหรือไม่เกี่ยวผมจะฟังประโยคข้างต้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับและเป็นสิ่งที่นักแก้ปัญหามืออาชีพเท่านั้นจะคิดออกมาได้คน Android และรวมถึงโฮมด้วยนะครับรู้ความสำคัญของเรื่องนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่จะช่วยประมวลเหตุการณ์จริงที่เกิดอยู่ในขณะนั้นได้ครับสิ่งสำคัญคือต้องระงับความรู้สึกไม่เชื่อหรือการใช้วิจารณญาณเอาไว้ครับและการเก็บข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จงถามทุกเรื่องครับไม่แน่ว่าข้อมูลที่ดูเหมือนไม่มีความเกี่ยวข้องอาจกลายเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดภายหลังก็ได้ครับนี่เป็นวิธีการทำงานที่ผู้บังคับบัญชากฎหมายต้องเรียนรู้ให้ได้ตั้งแต่ขั้นต้นครับขั้นตอนแรกคือรวบรวมข้อมูลให้ได้ทั้งหมดไม่ใช่แค่ข้อมูลที่น่าสนใจหรือตื่นเต้นเท่านั้นคีย์อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขั้นตอนแรกคือต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดไม่ใช่แค่ข้อมูลที่เราสนใจครับเจ้าพนักงานย่อมไม่พูดว่ากรุณาเล่าเรื่องเฉพาะข้อมูลที่สำคัญให้ผมฟังนะครับเพราะนั่นจะเป็นการบังคับบรรดาพยานประเมินความสำคัญของเรื่องราวและเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าเอาเองครับพวกเขาอาจไม่กล้าออกความเห็นและละเว้นปมสำคัญไปเพราะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญตามความรู้สึกของพวกเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องเล่าทั้งหมดครับในตอนท้ายของเรื่องความใส่ใจรายละเอียดของครูที่กำลังหวาดกลัวกลับเป็นประโยชน์ต่อมิสฮันเตอร์เองมากนะครับโฮมไขปริศนาได้สำเร็จในตอนท้ายโดยใช้คำให้การของเธอเหตุที่เธอได้รับการว่าจ้างมาเป็นครูประจำบ้านเพราะเธอมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับบุตรสาวของเจ้าของคฤหาสน์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับมรดกก้อนโตจากมารดาที่เสียชีวิตไปแล้วครับบิดาของเธอเรียกเอาเงินจากเธอแต่เมื่อเธอปฏิเสธเขาจึงจับเธอขังเอาไว้ทางปีกด้านขวาหนึ่งของตัวอาคารครับมิสฮันเตอร์ถูกจ้างมาให้นั่งอยู่ตรงหน้าต่างครับจำได้ไหมเพื่อที่คนรักของบุตรสาวของเขาซึ่งมองเข้ามาจากถนนจะได้เห็นและคิดว่าเธอคือหญิงคู่มั่นของเขาเป็นพ่อโฮมกระตุ้นให้เธอเล่าเรื่องทุกอย่างจนหมดเปลือกเธอจึงให้รายละเอียดทุกอย่างที่เขาจำเป็นต้องใช้ในการไขคดีรวมทั้งรายละเอียดบางอย่างที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องนี้ซึ่งเขาเนี่ยก็แค่ไม่ได้ให้ความสนใจมันเท่านั้นครับแต่หากเธอตัดข้อมูลรายละเอียดไปเพียงแม้เรื่องเดียวนิดเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดการแบบผมต้องสีนั้นผมต้องสั้นเท่านั้นคำสั่งให้เธอนั่งอยู่หน้าต่างอะไรแบบเนี้ยโฮมก็คงจะไม่มีทางสะสางคดีนี้จนสำเร็จลุล่วงได้เป็นแน่หากข้อมูลแต่ละข้อมูลเนี่ยอยู่กันอย่างแยกส่วนกันแล้วก็คงจะทำให้เข้าใจภาพรวมได้ยากครับแต่หากได้ข้อมูลเหล่านั้นมาประกอบเข้าด้วยกันน่ะเราจะปฏิปต่อเรื่องราวได้ในที่สุดหากคุณกำลังพยายามแก้ปัญหาใหญ่อยู่ครับให้คิดถึงเรื่องปริมาณเอาไว้ก่อนเรื่องคุณภาพครับให้ค้นหาข้อมูลที่คุณมีอยู่ทั้งหมดเยอะๆเลยครับแม้ว่ามันจะเป็นรายละเอียดที่น่าเบื่ออย่าหลบเลี่ยงที่จะค้นพบความจริงบางอย่างครับจงสูดลมหายใจลึกๆเข้าปอดแล้วกั้นใจถามคำถามที่น่าลำบากใจออกไปเมื่อคุณได้ข้อมูลทุกอย่างมาแล้วจึงจะสามารถเริ่มแยกแยะสิ่งมีค่าและสิ่งไม่มีค่าหรือแยกข้อมูลที่มีประโยชน์ออกมาจากข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ได้นั่นเองขั้นตอนที่2มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะต้องใช้เวลาและความใส่ใจอย่างลึกซึ้งดังที่โฮมได้กล่าวเอาไว้ในการผจญภัยครั้งหนึ่งของเขาจากเรื่องจดหมายนัดพบกล่าวไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในศิลปะแห่งการสืบสวนนั้นได้แก่ความสามารถที่จะพึงสำเนียกข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าอันไหนเป็นประเด็นย่อยและอันไหนเป็นประเด็นสำคัญเสียก่อนถ้ามิฉะนั้นแล้วความพยายามและความเข้าใจความเอาใจใส่ของท่านคุมกันไม่ติดแทนที่จะทำให้เกิดสมาธิขอให้มองปัญหาว่าไม่ว่าจะใหญ่สักเพียงใดนั้นเป็นเพียงสถานที่เกิดอาชญากรรมเท่านั้นซึ่งหลักฐานและข้อมูลแวดล้อมทั้งปวงกำลังรอถูกค้นพบอยู่จงเริ่มแก้ปัญหาแต่ละเรื่องด้วยความใส่ใจระดับเดียวกับที่โฮมมีแล้วคุณจะรู้สึกตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ออกมารหัสลับที่8เรามาลองสงบใจพิจารณาฐานะของเราดูเรามาลองจับความจริงที่เรารู้เพียงเล็กน้อยให้มั่นสักหน่อยเผื่อเวลามีข้อเท็จจริงใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะเอามันสวมเข้าที่ได้สะดวกครับหากเอ่ยถึงความสุขุมภายใต้ภาวะความกดดันแล้วก็โคนันดอยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับเขาสามารถครองสติได้เมื่ออยู่ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานครับในปีคศ1880ครับเมื่อเขามีอายุเพียง21ปีเขาได้ลงนามสัญญาเป็นแพทย์ประจำเรือล่าปลาวาฬในขั้วโลกเหนือระยะเวลา6 เดือนครับวันหนึ่งที่เขาออกล่าอยู่บนแพน้ำแข็งขนาดใหญ่ครับเขาลื่นล้มและตกลงไปในมหาสมุทรที่เย็นจัดนะครับเป็นแบบน้ำแข็งโดยไม่มีใครเห็นด้วยนะครับดังนั้นเขาจึง
ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพียงลำพังครับขอบของแพน้ำแข็งเนี่ยลึกเกินกว่าเขาจะยึดจับได้ครับและเขาก็จมลงแล้วจมลงอีกนะครับในวินาทีสุดท้ายซึ่งภายหลังเขาได้เรียกว่าเป็นช่วงที่เขาเนี่ยเล่นชักเขย่อกับความเป็นความตายครับเขารีบคว้าหลังของแมวน้ำตัวใหญ่ที่เพิ่งถูกฆ่าตายนะครับเขาดึงตัวขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จโดยต้องถ่ายน้ำหนักให้ดีเพื่อที่จะไม่ดึงเอาแมวน้ำตัวนั้นลงน้ำไปพร้อมกับเขาด้วยความสงบสุขุมและไหวพริบปฏิภาณของเขาช่วยชีวิตเขาไว้กัปตันเรือจึงได้ตั้งสมญานามให้เขาว่านักดำน้ำที่ยิ่งใหญ่แห่งขั้วโลกเหนือครับโคนันดอยได้มอบลักษณะของนายแพทย์อย่างที่ตนมีให้แก่โฮมครับอันได้แก่ความมั่นคงทางอารมณ์ความหนักแน่นและแรงกระตุ้นจากภายในการก้าวเข้าหาปัญหาครับและแก้ไขโดยไม่คิดหนีปัญหาเข้าหาปัญหาครับอย่างไรก็ดีปัญหาแทรกซ้อนเป็นสิ่งที่แพทย์คนหนึ่งต้องประสบพบเจออยู่เนืองๆครับตลอดทั้งงานประพันธ์เรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์โคนันดอยได้แสดงให้เห็นถึงชาวปัญญาที่มีลักษณะเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่ตัดสินใจในชีวิตและความตายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันครับหากคุณกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาใหญ่และไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไปนะครับจงรับฟังคำแนะนำของโฮมจากเรื่องตีนผีครับซึ่งยอดนักสืบทำคดีที่มีความซับซ้อนคดีหนึ่งครับและในขณะที่วัตสันกำลังพักอยู่ในคอนวอลครับโฮมได้รับการขอร้องให้ช่วยไขคดีที่ท้าทายกล่าวคือผู้หญิงหนึ่งนั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเก้าอี้ครับนั่งแบบนั่งนิ่งเลยในขณะที่พี่น้องผู้ชาย2คนนั่งคนละข้างครับตะเบงเสียงหัวเราะและร้องเพลงกันยกใหญ่ไม่ได้สติราวกับคนแบบว่าวิกลจริตอะไรแบบนี้ครับไม่ทราบสาเหตุสีหน้าของพวกเขาแสดงความหวาดกลัวสุดขีดพวกเขาต่างไม่เคยมีปัญหาทางจิตแต่อย่างใดครับและเป็นพลเมืองที่ดีของเมืองนั้นครับชาวเมืองหลายคนต่างเชื่อมั่นว่าพวกเขาเป็นเหยื่อของอำนาจเหนือธรรมชาติบางอย่างหรือเปล่าโฮมเข้าทำการสืบสวนแต่ก็หาหลักฐานไม่ได้เลยแม้แต่น้อยครับเมื่อเขาเดินมาถึงทางตันครับคือหาวิธีไม่ได้แล้วจึงชักชวนวัตสันนะครับที่เป็นคู่หูของเขาเนาะให้ไปเดินตามหน้าผาเที่ยวหาลูกดอกหินโบราณครับมาทำไมเดินหน้าผาทีเนี้ยเรามาลองสงบใจพิจารณาฐานะของเราดูนะวัตสันกล่าวต่อในขณะที่เราเดินอยู่ด้วยกันตรงหน้าผาครับเรามาลองจับความจริงที่เรารู้เพียงเล็กน้อยให้มั่นสักหน่อยไหมเผื่อเวลามีข้อเท็จจริงใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยจะได้เอามันสวมไว้ที่แบบที่มันสะดวกครับจากนั้นโฮมจึงเริ่มดำเนินการเรียบเรียงหลักฐานใหม่ตามความเข้าใจของตนแต่เมื่อเขาประมวลความคิดเบื้องต้นเขาก็มองข้ามมันไปแล้วละทิ้งเรื่องนี้ไปก่อนครับมองข้ามไปแล้วเอาวางไว้ก่อนท่านผู้ชมในระหว่างนี้เราจะทิ้งเรื่องหนึ่งพลางจนกว่าจะได้หลักฐานที่แน่นอนยิ่งกว่านี้เสียก่อนครับเอาเวลาเช้านี้ที่เหลือเนี่ยไปหาความรู้เรื่องมนุษย์สมัยหินกันดีกว่ากล่าวอีกในนึงก็คือเราจงไปล่าลูกดอกหินเพื่อให้เกิดความสนุกสนานผ่อนคลายก่อนวัตสันเนี่ยได้แต่รู้สึกทึ่งในเมื่อเวลาเหยียบ2 ชั่วโมงแล้วเขาได้พูดคุยกับเครื่องมือก่อนประวัติศาสตร์ลูกศรเศษเครื่องปั้นดินเผาเมื่อมีปัญหาครับข้องใจครับให้เราจงผ่อนคลายลองคิดทบทวนนัดพบเพื่อนทำตัวให้สดชื่นกระปี้กระเป๋าหรือที่หลายๆเล่มก็บอกปัญหาหรือไอเดียต่างๆเราชอบมาตอนดึกหรือตอนอาบน้ำท่านผู้ชมเพราะใจเรามันสบายครับแบบเนี้ยเราจะเห็นรูปแบบพฤติกรรมลักษณะนี้ปรากฏอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าในเรื่อง Sherlock Holmes ได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่างน้อยที่สุดก็จับข้อเท็จจริงที่สำคัญได้ครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำให้เรื่องกระจ่างได้ดีไปกว่าการเรียงลำดับข้อเท็จจริงให้อีกคนหนึ่งฟังแล้วก็ในเรื่องจอมบงการใจทมิฬครับเขาได้เตือนลูกค้าผู้หนึ่งซึ่งมาถึงและกำลังรู้สึกสับสนวุ่นวายในใจนะครับว่าโปรดจัดความคิดของท่านเสียใหม่แล้วเล่าให้ผมฟังถึงที่เกิดเหตุลำดับให้ใหม่นะครับลำดับให้ผมใหม่อะไรแบบนี้แม้แต่โฮมพบกับสถานการณ์ยุ่งยากครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็สามารถนำระเบียบมาสู่ความยุ่งเหยิงและใช้เหตุผลเผชิญกับอารมณ์ได้เขากล่าวกับวัตสันในนิยายเรื่องจัตวาลักษณ์ว่าเป็นความสำคัญเบื้องแรกที่จะต้องไม่ยอมให้ความวินิจฉัยเกิดความลำเอียงเพราะคุณสมบัติส่วนตัวสำหรับเขาเนี่ยเจ้าทุกข์แต่ละรายเป็นหน่วยหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งของตัวปัญหาเท่านั้นเองคุณสมบัติเกี่ยวกับอารมณ์เป็นปริปักษ์กับการทบทวนเหตุผลที่แจ่มชัดอย่างร้ายอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมโฮมจึงประสบความสำเร็จอย่างมากก็เพราะเขาไม่เคยกลัวที่จะยอมรับเมื่อตนรู้สึกจนปัญญาครับเขาไม่เคยพยายามแซงว่าตนรู้ว่าคดีนี่ยากจังเลยแบบเก่งแบบคือเขาพูดเขาคิดยังไงคิดไม่ออกถึงทางตันจนปัญญาเขาก็พูดอย่างนั้นออกมาครับเขาตระหนักถึงประโยชน์ของการหยุดพักการพิจารณาชั่วคราวครับคำพูดในตอนหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีปรากฏอยู่ในเรื่องสั้นสันนิบาตผมแดงครับในตอนนั้นเมื่อเขาต้องพบปริศนาที่ลึกลับซับซ้อนเป็นพิเศษเขาตอบว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องสูบยาจนถึง3ก้องทีเดียวและต้องขอร้องอย่าพูดอะไรกับเขาสัก15 นาทีนะครับซึ่งอีกในหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งรบกวนขณะที่กำลังสูบยาราว1 ชั่วโมงและกำลังใช้ความคิดครับ
บ่อยครั้งที่โฮมปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเขามักใช้เวลาหลายชั่วโมงในการนั่งนั่งเล่นไวโอลินของตนนะครับเป็นการเติมพลังให้กับตัวเองและปล่อยใจให้จิตสำนึกของเขาเนี่ยทำงานพิจารณาไข้ควรรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคดีอันที่จริงโคนันดอยจงใจชี้ให้เห็นว่าโฮมให้ความสำคัญกับการผ่อนคลายครับไม่น้อยไปกว่าศาสตร์แห่งการสืบสวนเลยซึ่งล้วนแต่ส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จได้เห็นได้ว่าจากวัตสันได้บรรยายในตอนหนึ่งจากเรื่องสันนิบาตผมแดงเอาไว้ว่าในบุคลิกภาพวิเศษของเขาเนี่ยสำแดงออกมาอยู่เรื่อยๆข้าพเจ้าคิดอยู่เสมอว่าความละเอียดถี่ถ้วนความเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งของเขานั่นแหละคือปฏิกิริยาต่ออารมณ์อันสงบและลักษณะจิตใจในทางกวีที่ครอบงำเขาเป็นครั้งคราวครับไม่มีเวลาใดที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเป็นอย่างแข็งก้าวเท่าในเวลาที่เขานั่งจมอยู่กับเก้าอี้ครับในท่ามกลางความคิดที่ผุดขึ้นมาห่วงๆอะไรเงี้ยกับหนังสือตำราเก่าๆของเขาก็ใช้เวลาในการนั่งคิดอะไรแบบนี้นะครับเยอะแยะเนาะปัจจุบันนี้นะครับนักจิตวิทยาและนักจิตวิทยาปฏิบัติการต่างให้ความสำคัญกับการหยุดพักครับแม้ว่าคุณจะเดินเข้าเส้นตายทุกทีแล้วก็ตามเรื่องนี้อาจค้านความรู้สึกของคุณแต่การหยุดพักสัก 2-3 นาทีจะช่วยให้คุณไม่ต้องประสบปัญหาที่เหนื่อยล้าจากงานครับคล้ายกับการกดปุ่มรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ของคุณนั่นเองดังนั้นอย่าลืมว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าจงยับยั้งความปรารถนาในการมุ่งหางานต่อไปก่อนระงับนะครับยับยั้งระงับแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นการบีบคั้นให้เซลล์สมองที่กำลังล้าอยู่ของคุณต้องทำงานหนักคุณควรสร้างรูปแบบการผ่อนคลายแบบปลอดควันบุหรี่ตามฉบับของคุณเองครับดังเช่นเดียวกับกิจกรรมการสูบยาที่เป็นที่รู้จักของโฮมครับเช่นคุณอาจจะออกไปเดินเล่นสักครู่อ่านหนังสือก็ได้หรืออะไรก็ไม่รู้นะรหัสลับที่9กฎเพียงข้อเดียวคือไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆบนโลกครับอะไรที่คนหนึ่งสามารถประดิษฐ์ได้คนอื่นก็จะสามารถคิดค้นได้เหมือนกันครับเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้และคิดว่าคงไม่ถึงจุดหมายหรือแย่ไปกว่านั้นคือคุณคิดว่าคุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ปัจจัยอาจเป็นเพราะคุณไม่เก่งพอหรือไม่ได้มีภูมิหลังที่ดีพอหรือไม่มีเงินทุนพอขอให้คุณลองพิจารณาความจริงดังต่อไปนี้ครับข้อ 1 อาร์เธอร์ โคนันดอยนักประพันธ์วรรณกรรมแนวรหัสคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกไม่เคยลงเรียนวิชาการเขียนแต่อย่างใดครับเขาเรียนวิชาแพทยศาสตร์และศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหนังสือด้วยตนเองครับข้อ 2 แม้เขาจะมีพวกญาติอะไรที่มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้แต่โคนันดอยต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างขัดสนหรือเรียกได้ว่าอย่างยากจนข้นแค้นอยู่หลายปีครับและต้องดิ้นรนทำงานหนักเพื่อหาเงินให้พอเลี้ยงครอบครัวครับ 3. แม้โคนันดอยจะสร้างตัวละครที่เป็นนักสืบที่มีชื่อเสียงอมตะขึ้นมาครับแต่เขาไม่เคยประกอบอาชีพนักสืบนะเขาไม่เคยรับการแบบว่าอบรมด้านอาชญากรรมวิทยาหรืออะไรเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอะครับที่โฮมใช้ในการสืบสวนล้วนแล้วมาจากประสบการณ์ทางการแพทย์ของโคนันดอยครับแต่มันก็มีอิทธิพลต่อบรรดานักสืบและผู้บังคับใช้กฎหมายมาแล้วหลายยุคหลายสมัยครับข้อ 4 โฮมเป็นคนหยิ่งพยองจมูกไวและผอมแห้งจนเรียกได้ว่าผอมเกร็งอะไรแบบนี้ผอมมากแต่โคนันดอยกลับไม่ได้มีสายตาคมกริบไม่มีความเป็นนักสืบอยู่ในลักษณะท่าทางของเขาเลยครับไม่มีแม้แต่กิจวัตรอย่างนักไขคดียุคใหม่พึงมีเขาก็ไม่มีครับนักหนังสือพิมพ์ผู้หนึ่งได้ทบทวนความทรงจำเกี่ยวกับดอยในปีคศ1892ครับเขาเป็นชายอารมณ์ดีใจดีเป็นคนเรียบง่ายเขามีรูปร่างสูงใหญ่ไหล่กว้างเขามีผิวเข้มเพราะเขานิยมกีฬากลางแจ้งทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเทนนิสโบว์ลิ่งและคริกเก็ตกล่าวอีกในหนึ่งก็คือโฮมกับโคนันดอยแทบไม่มีอะไรเหมือนกันเลยทั้งด้านรูปร่างหน้าตาและอุปนิสัยใจคอแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ 5. หากคุณคิดว่าตนไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีชีวิตที่ดีในวัยเด็กนักแล้วก็จงคิดดูเสียใหม่พ่อของโคนันดอยเนี่ยติดสุราและตายในสถานบำบัดนะครับพี่และน้องของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กคนหนึ่งเสียตั้งแต่อายุยังไม่ครบขวบอีกคนหนึ่งเสียตอนแค่2 ปีครับนอกจากนี้ครอบครัวเขายังต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นบ่อยๆวนไปวนมาครับ 6. เมื่อโคนันดอยตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการเป็นนักเขียนเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนเป็นพิเศษแต่อย่างใดครับเขาเริ่มจากศูนย์เช่นเดียวกับหลายๆคนเขาเริ่มประพันธ์งานตั้งแต่การประกอบอาชีพแพทย์โดยใช้เวลาไม่กี่นาทีระหว่างรอตรวจคนไข้ในการเขียนข้อความไม่กี่บรรทัดอะไรเงี้ยในช่วงแรกที่เขาเป็นนักเขียนครับเขาได้รับจดหมายปฏิเสธจากบรรดานิตยสารชั้นนำในยุคนั้นครับปฏิเสธหมดเลยงานเขียนขนาดยาวเล่มแรกของเชอร์ล็อกโฮมส์ตอนแรงพยาบาทถูกปฏิเสธนะครับจากสำนักพิมพ์วารสารหลายแห่งในที่สุดวารสารบีสตันคริสต์มาสแอนนัล
จะซื้อในราคาเพียง$38ครับแม้แต่โฮมเองก็คงไม่อาจเดาได้ว่าคนอย่างโคนันดอยจะเขียนหนังสือแนวลึกลับสอบสวนสืบสวนได้ครับนั่นยังไม่นับว่างานเขียนของเขาได้สร้างปรากฏการณ์หนึ่งที่สั่นสะเทือนวงการวรรณกรรมโลกมาแล้วและยังคงเป็นที่นิยมมาจนถึงณปัจจุบันครับในรูปภาพที่ปรากฏนั้นโคนันดอยเป็นเพียงคนที่มีลักษณะเหมือนชายชาวลอนดอนวัยกลางคนรูปร่างอ้วนท้วนนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่19ครับก็คือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าจุดหมายปลายทางยังอีกไกลนะครับคุณอาจไม่สามารถอธิบายด้วยเหตุผลว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ไงอย่างไรเพราะเหตุใดคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคงไม่มีทางจะไปถึงจุดหมายได้นะครับไม่ว่าจุดหมายของคุณจะอยู่ที่ใดก็ตามเชื่อหรือไม่ว่าหากคนแปลกหน้าสักคนเดินเข้ามาทักคุณแล้วพิจารณาชีวิตคุณนะพวกเขาอาจเห็นด้วยกับคุณและเอ่ยว่ายอดไปเลยคุณต้องเปิดบริษัทกราฟิกดีไซน์ของตัวเองได้แน่แต่คุณเพิ่งจะอายุ25เองและยังคงทำงานที่ร้านแมคโดนัลด์คุณคงทำไม่ได้หรอกนะหรือคุณอาจจะอยากเป็นนักวาดการ์ตูนแต่บ้าไปแล้วแหละคุณก็ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยศิลปะเสียหน่อยใครจะรู้แล้วว่าคนแปลกหน้าอาจเอ่ยสิ่งเดียวกันกับที่อาร์เธอร์โคนันดอยโดนมาแล้วครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นหากว่าเขาเชื่อคนพวกนั้นเขาก็คงจะเป็นแค่แพทย์ชาวลอนดอนคนหนึ่งที่น่าเคารพนับถือและเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแต่ไร้ซึ่งความสุขเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมอาชีพอีกหลายคนครับรหัสลับที่10เริ่มให้เล็กครับผมถือเป็นคติประจำของผมอย่างหนึ่งมานานแล้วว่าเล็กๆน้อยๆนั่นแหละสำคัญที่สุดเสมอเราได้เห็นแล้วว่าโฮมมีกลยุทธ์วิธีการสืบสวนชั้นเลิศนะครับด้วยการให้ผลแบบอุปนัยก็คือมักจะเริ่มจากหาหลักฐานเล็กๆน้อยๆก่อนเสมอครับเช่นเส้นได้กระดุมรอยเปื้อนบนกระดาษเป็นต้นเขาสืบจากสิ่งเล็กๆครับไปหาสิ่งใหญ่ๆโดยหาหลักฐานใหม่มาต่อยอดให้หลักฐานเดิมครับเขาเนี่ยแนะนำวัตสันในเรื่องจอมบงการใจทมิฬครับเมื่อโฮมเดินเข้ามาถึงที่เกิดเหตุครับเขามักจะคุกเข่าและมุ่งความสนใจไปยังบรรดานักสืบของสกอตแลนด์ยาร์ดที่นักสืบสกอตแลนด์ยาร์ดทั้งกลุ่มเนี่ยมองข้ามไปครับและหลักฐานที่เขาพบบ่อยย่อมนำไปสู่การไขคดีอาชญากรรมและจับตัวคนร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเขาไม่เคยมองหาร่องรอยสำคัญหรือหลักฐานชิ้นใหญ่ก่อนแต่เขาพอใจที่จะเริ่มสืบสวนจากคดีเล็กๆน้อยๆนะครับเราอาจจะเห็นหลักการข้อนี้ของเขาช่วงเปิดเรื่องตอนแล้วตอนเล่านะครับเมื่อโฮมได้พบกับบรรดาลูกค้าของเขาเป็นครั้งแรกเขามักจะเชื้อเชิญผู้มาเยือนให้เข้ามาในห้องรับแขกและบอกให้พวกเขาเล่าเรื่องของตนให้ฟังอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นครับบ่อยครั้งผู้อ่านอาจรู้สึกสับสนงุนงงเพราะโคนันดอยนำเสนอข้อมูลมากมายซึ่งดูเหมือนจะไม่มีความสลักสำคัญเท่าใดนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาพวกเขาซึ่งอยู่ในฐานะผู้อ่านจะจับประเด็นของปัญหาได้ในที่สุดครับอย่างไรก็ดีดอยยังล้ำหน้าเราอยู่หลายก้าวเช่นในเรื่องคู่มั่นจำแรงซุดเทอร์เรนต์นะครับต้องการให้โฮมช่วยเธอหาคนรักที่หายไปอะไรแบบนี้นะครับเธอเล่าเรื่องราวยาวยืดนะครับซึ่งมีเนื้อหาแบบไม่น่าจะเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดเลยนะจนวัตสันเนี่ยคู่หูของโฮมเนี่ยคิดในใจว่าข้าพเจ้าคาดคะเนอยู่ในใจตลอดเวลาที่หล่อนพูดเป็นต่อยหอยไม่ค่อยได้เรื่องนั้นน่ะเชอร์ล็อกโฮมคงรู้สึกเบื่อเต็มทนที่วัตสันคิดนะครับแต่ตรงกันข้ามเขากลับฟังหล่อนด้วยความเอาใจใส่เป็นที่สุดเท่านั้นยังไม่พอโฮมยังขยันขยอให้เธอเล่าเกี่ยวกับชีวิตของเธอเล่าไปเรื่อยๆนะครับและอุทานออกมาเมื่อถึงจุดที่ว่าเรื่องของคุณทำให้ผมสนใจในที่สุดแน่นอนว่าในตอนท้ายรายละเอียดที่ดูเหมือนมันจะไม่สำคัญนั่นเองนะครับเป็นกุญแจในการไขคำตอบว่าคู่รักของเธออยู่ที่ใดครับการพิจารณาตามแนวทางการไขคดีแบบทีละเปาะของโฮมมีคุณประโยชน์มากครับข้อดีประการแรกคือเราแทบไม่ต้องรู้สึกกดดันเลยเพราะตามธรรมชาติแล้วงานเล็กๆน้อยๆมักจะทำให้สำเร็จเสร็จได้ค่อนข้างง่ายครับใช่ไหมนี่คือเหตุผลข้อหนึ่งที่โฮมมักได้เปรียบบรรดาตำรวจทั้งหลายด้วยความที่เขาต่างในจุดนี้นี่เองครับจึงทำให้เขาไม่สนใจจะไขคดีอย่างเสร็จรวดเร็วครับเพื่อแบบเร็วเพื่อที่จะเอาหน้าเอางานอะไรแบบนี้ครับหรือต้องการให้ตัวเองอยู่หน้าหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ครับหรือเพื่อได้รับความชมเชยจากผู้บังคับบัญชาเมื่อคุณให้ความสำคัญกับปัจจัยนี้แล้วก็ความกดดันในการต้องขี้คายคดีให้อย่างเสร็จรวดเร็วเนี่ยที่มักนำไปสู่การวิเคราะห์แบบสุกเอาเผากินนะครับและการมองข้ามเงื่อนงำสำคัญครับแต่แทนที่จะเดินไปยังสถานที่เกิดเหตุแล้วถามตัวเองว่าใครเป็นคนฆ่าโฮมกลับถามว่าสถานที่แห่งนี้บอกอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ้างเขาไม่ได้มาเพื่อไล่ล่าฆาตกรในทันทีแต่กลับเริ่มแยกส่วนสถานที่เกิดเหตุดูทีละนิดไม่ว่าจะเป็นพรมเก้าอี้อาวุธฆาตกรที่ใช้ซึ่งจะช่วยให้เขาหาเบาะแสและเขาเงื่อนมาได้อะไรแบบนี้นึกภาพไหมครับเราเนี่ยสามารถใช้ทัศนคติเดียวกันในการมุ่งไล่ตามเป้าหมายชีวิตของเราได้นะครับคุณเคยอาจได้ยินสุภาษิตโบราณว่าช้าๆได้พระเล่มงาม
ในปัจจุบันที่ปรึกษาด้านธุรกิจและการใช้ชีวิตยังคงสอนให้เราใช้หลักการเดียวกันนี้ครับอันที่จริงปรัชญาการบริหารจัดการทั้งมวลต่างถือกำเนิดจากความคิดนี้ครับการจัดแบ่งโครงสร้างงานครับถูกนำมาใช้ในกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเป็นวิธีจำแนกและจัดแบ่งภารกิจการงานใหญ่นะครับออกเป็นหมวดที่เล็กลงอย่างละเป็นระเบียบแบบแผนเล็กๆน้อยๆครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นแผนภูมิองค์กรครับจัดขึ้นตามหน้าที่ที่ได้รับแบ่งส่วนออกมาจากงานโครงการขนาดใหญ่เป็นลำดับชั้นจนได้หน่วยย่อยเป็นบุคคลหรือแผนกซึ่งมีหน้าที่ต้องดำเนินให้เสร็จแล้วเสร็จตามกำหนดการอะไรเงี้ยครับวิธีนี้ทำให้รัฐบาลสามารถบริหารจัดการโครงสร้างที่มีความซับซ้อนอย่างมากให้ประสบความสำเร็จได้เช่นโครงสร้างเรือบรรทุกเครื่องเรือบินลำใหม่โครงการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับสกอตแลนด์ยาร์ดไว้วางใจให้โฮมเข้ามาช่วยทำคดีอยู่บ่อยครั้งเพราะนักสืบของกรมมักจะจมอยู่กับคำถามมากมายที่พวกเขาต้องเผชิญหน้าอยู่เช่นใครเป็นคนก่ออาชญากรรมนี้เราจะจับอาชญากรอย่างไรการฆาตกรรมเกิดขึ้นไงพวกเขาเห็นเพียงป่าแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ลืมไปว่าป่าประกอบไปด้วยต้นไม้เยอะๆครับมองเยอะๆจงทำแบบเชอร์ล็อกโฮมนั่นคือการแยกทำทีละส่วนครับรหัสลับที่11ครับคุณเคยรู้สึกชงนหรือไม่ว่าเหตุใดเชอร์ล็อกโฮมจึงไม่เคยคิดที่จะทำงานแบบขึ้นตรงต่อสกอตแลนด์ยาร์ดและเป็นนักสืบของกรมไปให้รู้แล้วรู้รอดเสียเลยเราลองมาพิจารณาเรื่องนี้กันนะครับโดยจากสถิติความสำเร็จในการขี้คายนะครับคดีแล้วคดีเล่าเขาสามารถเป็นผู้บังคับบัญชาของกรมได้ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนครับแต่เขาก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยโฮมไม่ได้ต้องการผูกมัดตัวเองกับงานประจำคุณลองจินตนาการดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณต้องเป็นผู้บังคับบัญชาของเขาต้องการทำงานที่บ้านมากกว่าครับต้องการกำหนดตารางงานการทำงานของตนเองเขาต้องการหาคดีเองนะครับโฮมเป็นยอดนักสืบที่ยิ่งใหญ่ครับแต่สิ่งสำคัญยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่มีความยิ่งใหญ่มากอีกด้วยโคนันดอยเองก็ทำในสิ่งเดียวกันด้วยการก้าวกระโดดจากสาขาแพทย์มาสู่สาขาอีกสาขาหนึ่งนะครับก่อนที่จะเบนเข็มจบที่งานเขียนหนังสืออย่างไรก็ดีเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเขียนหนังสือธรรมดาเท่านั้นครับเพราะเขายังสร้างฐานะขึ้นมาแบบจนมีความเป็นอยู่อันสุขสบายเนื่องจากว่าเขาเป็นนักเขียนคนแรกๆครับที่สร้างตัวละครโฮมขึ้นมาในเวลานั้นนักเขียนส่วนใหญ่ก็มักจะประพันธ์งานเขียนที่มีเนื้อหาตอนจบและไม่มีเนื้อหาผูกพันกับตอนอื่นๆเปิดเรื่องหน่วงเรื่องแล้วก็ปิดเรื่องอยู่ในเล่มเดียวกันครับหรือไม่ก็เขียนเป็นตอนต่อเนื่องกันนะครับลงในนิตยสารอะไรแบบนี้งานประพันธ์ขนาดยาวแบ่งเป็นตอนซึ่งในแต่ละสัปดาห์จะจบด้วยการทิ้งท้ายเพื่อจูงใจให้ผู้อ่านซื้อนิตยสารฉบับหน้าเพราะต้องการจะทราบเหตุการณ์ในตอนต่อไปแต่คนAndroidกลับเกิดความคิดดีๆขึ้นมาครับเหตุใดเขาจึงไม่สร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งปรากฏภายในเรื่องทุกๆเรื่องเลยครับทุกๆตอนอะไรแบบเนี้ยและแต่ละตอนก็จะมีปริศนาให้แก้ไม่ซ้ำกันอันเป็นแก่การผสมผสานงานประพันธ์นะครับที่มีเนื้อหาจบในตอนเข้ากับงานประพันธ์ที่มีลักษณะแบบเป็นตอนต่อเนื่องอะไรแบบเนี้ยเขาก็ประสบความสำเร็จในทันทีครับชาวลอนดอนในสมัยวิกตอเรียต่างติดอกติดใจตัวละครนักสืบผู้มีความแปลกประหลาดผู้นี้หากคุณลองเปลี่ยนช่องรายการเคเบิลทีวีไปเรื่อยๆนะครับคุณอาจจะพบตัวอย่างของคนที่สร้างรายได้ในรายการนะครับที่แบบหาเลี้ยงชีพตัวเองได้เป็นอย่างดีบางครั้งก็ได้ดีมากไปเสียด้วยครับพวกเขาทำงานที่คุณหาไม่พบในคู่มือการแนะนำนะครับในการเลือกงานเล่มใดเลยเช่นรายการคู่หูยอดนักเก็บตลอดอเมริกาอะไรแบบนี้นะครับชาย2คนได้เดินตลอดไปทั่วประเทศครับไปหากองขยะของชาวบ้าน ซึ่งมีสมบัติและของมีค่ามากมายซ่อนอยู่พวกเขาจะซื้อกระป๋องที่ขึ้นสนิมขึ้นมานะครับชิ้นส่วนรถเก่าๆและจักรยานที่พังแล้วจากนั้นก็ตกแต่งเสียใหม่บ่อยครั้งที่พวกเขาได้กำไรอย่างงามจากการขายของเหล่านี้นอกจากนี้ยังมีรายการแบบงานสกปรกทางช่อง Discovery Channel อีกโดยไมค์นะครับผู้ดำเนินรายการและกลายเป็นมหาเศรษฐีด้วยการติดตามดูชีวิตของบรรดาผู้ประกอบธุรกิจที่สกปรกมอมแมมและเนื้อตัวเหม็นหึ่งพวกเขาเหล่านั้นหาเลี้ยงชีพด้วยกันพวกเขาต้องเก็บซากสัตว์ที่ถูกแบบรถทับตายครับท่านผู้ชมบางก็เลี้ยงหนอนบางคนต้องแซะเก็บยางหมักฝรั่งจากรองเท้าหรือแปรรูปกากน้ำมันเพื่อนำมาใช้ใหม่หรือแม้แต่เก็บอาเจียนของนกเขาแมวครับผมไม่ได้มีจุดประสงค์จะเรียกร้องให้คุณลาออกจากงานประจำเพื่อมุ่งหน้าไปหางานที่แปลกประหลาดนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยยังเห็นว่างานประจำเนี่ยไม่เพียงแต่สร้างรายได้นะและแม้จะอยู่ในโลกใบเดิมใบเดียวกันแต่คุณก็ยังมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับและวิถีทางอันมากมายหลากหลายในการใช้เวลาแห่งการทำงานที่มีอยู่8ชั่วโมงครับความสามารถที่มีความพิเศษของคุณอาจจะพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ไปถึงครับกุญแจความสำคัญคือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณสามารถหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นอะไรก็ได้ซึ่งมันต้องมีความเป็นที่1เช่นเดียวกันกับเชอร์ล็อกโฮมส์ครับรหัสลับที่12ค
เข้าถึงปัญหาด้วยจิตใจอันว่างเปล่าครับทีมฟุตบอลที่ใครๆก็สามารถทายการเล่นได้ถูกต้องนะครับคงจะหวังชนะได้ยากเพราะคู่ต่อสู้ย่อมเดาทางได้นะครับแผนการเล่นของพวกเขาได้ง่ายนะครับผู้กำกับที่สร้างภาพยนตร์ด้วยโครงเรื่องซ้ำๆซากๆที่ผู้ชมสามารถเดาเรื่องได้ตั้งแต่ต้นจนจบได้เนี่ยก็คงไม่มีวันได้รางวัลออสการ์ครับเพราะผู้ชมเนี่ยทุกคนรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะจบอย่างไรตั้งแต่เริ่มนะครับทุกวันนี้ใครๆก็บอกว่าหากเราอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้านธุรกิจกีฬาศิลปกรรมเราต้องมีคุณลักษณะที่ใครๆก็ทายไม่ถูกกล่าวก็คือต้องแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเป็นหนึ่งเดียวและต้องกล้านะครับซึ่งมันก็จริงนะแต่ก็มีคำกล่าวที่ขัดแย้งกันอยู่ครับท่านผู้ชมนั่นคือกุญแจที่จะนำไปสู่ความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครและเป็นหนึ่งเดียวก็คือการใช้วิธีการที่ทายได้ง่ายๆและมีระเบียบแบบแผนที่สุดในการก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางครับปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โฮมประสบความสำเร็จอย่างล้นเหลือคือเขามักจะเริ่มลงมือแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการเดียวกันเสมอครับโฮมจะเริ่มทำคดีด้วยจิตใจอันว่างเปล่าและเปิดกว้างครับกล่าวคือเขาจะเริ่มทำคดีโดยไม่มีอคติใดๆไม่มีการไต่ตองไว้ล่วงหน้าว่าใครเป็นใครคือผู้กระทำผิดหรือใครจะเป็นผู้บริสุทธิ์ครับไม่มีใครโน้มเอียงไปหาผลลัพธ์ที่อยากจะเป็นโฮมรู้สึกสนุกกับความคลุมเครือครับความไม่แน่นอนและความรู้สึกผิดคาดเขาจะยิ่งสนุกนะครับเมื่อจู่ๆคดีหักมุมจนทำให้เขากลับไปสู่ความมืดอีกครั้งสนุกมากแน่นอนว่าการเข้าถึงปัญหาด้วยจิตใจอันว่างเปล่าของโฮมได้รับอิทธิพลจากการฝึกฝนทางการแพทย์นะครับของโคนันดอยขณะที่โคนันดอยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระนะครับซึ่งเป็นสถานที่ฝึกกระบวนการวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมครับนักวิทยาศาสตร์ผู้หนึ่งช่วงต้นศตวรรษที่20เคยเปิดเผยว่ากระบวนวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั้นเน้นย้ำให้นักเรียนแพทย์เข้าถึงปัญหาด้วยจิตใจอันว่างเปล่านักเรียนผู้นั้นต้องยอมรับข้อเท็จจริงอย่างที่ปรากฏและต้องไม่พอใจแค่การแก้ปัญหาแค่ครึ่งๆกลางๆครับนอกจากนี้เมื่อได้พบคำตอบแล้วเขาต้องตามคำตอบนั้นไปยังที่ใดก็ตามที่มันพาไปครับโคนันดอยกำหนดให้โฮมยึดติดกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากครับมากเสียจนบางครั้งผู้อ่านอาจคาดเดาโครงสร้างที่สนุกสนานของเรื่องได้ทุกตอนเลยก็ได้นะครับเขาใช้วิธีที่เป็นระบบวิธีนี้แบบเนี้ยครั้งแล้วครั้งเล่าครับคล้ายกับการกดแม่พิมพ์คุกกี้ลงบนแป้งที่นวดแล้วนะครับคุณควรอ่านเรื่องเชอร์ล็อกโฮมแล้วลองดูว่าคุณจะพบรูปแบบโครงสร้างดังกล่าวนี้หรือไม่ครับข้อ1ครับโฮมต้อนรับลูกค้าในสำนักงานของเขาแล้วขอให้ลูกค้าเล่าปัญหาให้ข้อมูลอย่างให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับข้อ2โฮมนั่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจและจะขัดจังหวะเพียงเพื่อถามคำถามที่ทำให้เรื่องเกิดความกระจ่างขึ้นเท่านั้นครับเขาจะประเมินและแสดงความคิดเห็นต่อตัวลูกค้าเพียงเล็กน้อยครับข้อ3เมื่อลูกค้าเล่าจบแล้วโฮมจึงค่อยตัดสินใจว่าจะรับทำคดีหรือไม่โดยมีข้อมูลที่ได้ฟังมาประกอบการตัดสินใจครับโชคดีเป็นของคนอ่านครับที่เขามักรับทำคดีเกือบทุกคดี จะว่าไปแล้วการที่เจ้าของคดีปริศนามาพบกับโฮมนั้นก็ไม่ต่างจากการที่คนไข้มาพบนายแพทย์ครับและก็เป็นเช่นเดียวกันกับนายแพทย์ทั่วไปนะครับโฮมเนี่ยไม่ได้ตัดสินคนไข้ของเขาครับไม่ว่าเขาจะได้กระทำการสิ่งใดไปจนทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากนี้ครับการตัดสินพวกเขาจะมีประโยชน์อันใดนอกจากลังแต่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกต่อต้านและไม่ให้ความร่วมมือนะครับหรือให้ความร่วมมือน้อยลงสิ่งสำคัญคือการมุ่งเน้นความสนใจไปที่ข้อมูลเพื่อหาวิธีแก้ไขเยียวยาที่เหมาะสมครับก่อนที่นักบินจะนำเครื่องบินขึ้นฟ้าพวกเขาต้องเดินสำรวจไปรอบๆเครื่องบินและตรวจสอบระบบต่างๆของเครื่องบินอย่างเต็มที่ก่อนครับรูปแบบเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งเสียก่อนและการตรวจสอบก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับไม่งั้นก็โอ้โหถ้าเลิกตรวจสอบเมื่อไหร่ผมว่ามีร่วงนะครับเพราะเป็นวิธีที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าระบบต่างๆของเครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับโฮมฉลาดพอที่จะตระหนักได้ว่าการประสบความสำเร็จในฐานะผู้ประกอบธุรกิจที่อยู่นอกแบบแผนหรือก็คือนักสืบแบบที่เป็นที่ปรึกษาคนเดียวอะไรเงี้ยครับนะคนเดียวอินดี้นะครับเขาจำเป็นต้องใช้แผนปฏิบัติการที่รัดกุมและไต่ตองมาโดยละเอียดแล้วแบบเดียวกันนี้นะครับน่าแปลกที่การเข้าถึงปัญหาตามแผนทีละขั้นตอนนะครับได้มอบรากฐานอันมั่นคงให้แก่เขาครับซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาสามารถนำความคิดที่แปลกใหม่สุดขั้วนะครับเกี่ยวกับการขี้คายคดีอาชญากรรมเนี่ยมาปฏิบัติใช้และทดสอบผลได้ทันทีครับไม่ว่าพฤติกรรมตามไล่ล่าหาตัวฆาตกรอะไรแบบนี้จะแหวกแนวนิดนึงนะครับแต่เขาก็ไม่เคยทะเลถลายออกนอกแผนนะการตระเตรียมตนเองให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาส่วนที่สำคัญที่สุดของกระบวนการแก้ปัญหาจงอย่าบุ่มบ่ามทำอะไรจนกว่าคุณจะทำใจให้เป็นกลางด้วยจิตใจอันว่างเปล่าตามอย่างโฮมให้ได้เสียก่อนจงเดินเข้าไปด้วยจิตใจที่เปิดกว้างและคุณก็จะพร้อมรับข้อเท็จจริงที่เข้ามาหาใช่อารมณ์มันทบทวนการกระทำของตัวเองจึงจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตครับมีเพียงคนที่ทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าตัวเองแตกต่างจากผู้อื่นอย่างไร
และเขาจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตมากกว่าคนอื่นๆครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบัณฑิตที่จบจากฮาร์วาร์ดมักจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในแวดวงต่างๆครับพวกเขาไม่ต้องกังวลว่าจะทำงานที่ตัวเองไม่ชอบและไม่ต้องกังวลกัดกุ้มเรื่องค่าตอบแทนที่น้อยเกินไปเพราะว่าความสามารถของพวกเขาเป็นตัวกำหนดค่าตอบแทนของพวกเขาเอาไว้แล้วครับทำไมนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดจึงมีความสามารถเหนือกว่าคนอื่นๆนะฉันคิดว่านี่เป็นภารกิจสำคัญในการผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดล้วนแล้วแต่เป็นผู้มากความรู้มากความสามารถนักศึกษาที่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กเรียนระดับหัวกะทิและนี่ก็เป็นสิ่งที่รับประกันถึงคุณภาพของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกครับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมีเกณฑ์ในการรับนักศึกษาเพียงข้อเดียวคือขอแค่คุณมีความรู้ความสามารถเข้าตาคณาจารย์ครับไม่ว่าคุณจะมีเงินจ่ายค่าเทอมหรือไม่ทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีจะเสนอทุนการศึกษาให้แก่คุณโอ้โหดีจริงๆแล้วนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถแบบไหนถึงจะเข้าตาคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกันนะอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับฉันคิดว่าน่าจะเป็นที่เด็กนักเรียนมีความสามารถหลากหลายด้านน่าจะได้เปรียบกว่านักเรียนที่มีความสามารถเพียงด้านเดียวหรือเปล่าแน่นอนว่านี่อาจไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงต้องดูหลักเกณฑ์ของสาขาที่เปิดรับนักศึกษาด้วยว่าตีความว่าเด็กระดับหัวกะทิแบบไหนแต่ที่แน่ๆคณาจารย์ย่อมต้องปรารถนาที่จะได้เด็กนักเรียนที่เป็นอัจฉริยะกับนักเรียนที่มีความขยันตั้งใจจริงเข้ามาศึกษานะครับนอกจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดยังให้ความสำคัญกับการทบทวนการกระทำของตัวนักศึกษาเองด้วยครับว่ามีเพียงคนที่ทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าตนแตกต่างจากผู้อื่นอย่างไรและจะมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตมากกว่าคนอื่นๆไม่เพียงแต่นักศึกษาเท่านั้นที่ต้องหมั่นทบทวนการกระทำของตัวเองคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็เช่นกันครับพวกเขาไม่เคยหยุดที่จะคุ้นคิดการทบทวนการกระทำต่างๆของตัวเองเพื่อให้มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปและมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในชีวิตขึ้นอีกในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งผลงานผลความสำเร็จของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกแต่อย่างไรก็ตามครับนี่ไม่ได้หมายความว่าฮาร์วาร์ดจะสมบูรณ์แบบไปเสียทุกเรื่องใช่ไหมฟังมาตั้งแต่ต้นดีหมดเลยถูกไหมครับปี 2007 เนี่ยศาสตราจารย์แฮร์รี่ลูอิสเนี่ยซึ่งสอนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมากกว่า30 ปีเนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับข้อเสียที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยครับศาสตราจารย์ลูอิสเนี่ยกล่าวว่าข้อเสียข้อแรกครับคือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดให้ความสำคัญกับการพัฒนาความรู้ความสามารถของอาจารย์มากเกินไปครับรวมถึงให้ความสำคัญกับการรับสมัครนักศึกษาที่เป็นเด็กเรียนระดับหัวกะทิโดยลืมไปว่าหน้าที่หลักของการศึกษานั้นคือการปลูกฝังทั้งความรู้และคุณธรรมให้นักศึกษาเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถและเป็นผู้รับผิดชอบต่อสังคมครับนอกจากนี้เขายังวิเคราะห์การจัดหลักสูตรการเรียนการสอนเกณฑ์การให้คะแนนการร่วมมือทางวิชาการกฎระเบียบรวมถึงทัศนคติผู้บริหารของมหาวิทยาลัยแล้วทำการเสนอข้อเสียต่างๆครับที่ยังคงมีในมหาวิทยาลัยของฮาร์วาร์ดเขาเสนอว่าควรปรับปรุงการเรียนการสอนเป็นแบบยึดนักศึกษาเป็นศูนย์กลางครับเพื่อให้มหาวิทยาลัยมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นการที่ศาสตราจารย์แฮร์รี่ลูอิสนำเสนอข้อเสียของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในครั้งนี้นะครับศาสตราจารย์โฮวาร์ดการ์ดเนอร์แห่งคณะศึกษาศาสตร์กล่าวว่าเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญและมีสติปัญญาดีเยี่ยมสามารถเขียนหนังสือแบบนี้ออกมาได้มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดน้อมรับในคำวิจารณ์และจะปรับปรุงข้อเสียต่างๆที่มีอยู่ให้ดีขึ้นครับฉันคิดว่าคนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาวทั้งหลายควรจะทบทวนการกระทำของตัวเองปรับปรุงข้อเสียที่ตัวเองมีเหมือนกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเพราะวัยหนุ่มสาวยังมีพลังและความคิดสร้างสรรค์อยู่มากจากประสบการณ์ส่วนตัวทำให้ฉันรู้ว่าบรรดาคนวัยหนุ่มสาวที่มีความก้าวหน้าในชีวิตเร็วกว่าคนอื่นนั้นมักจะเป็นคนที่หมั่นทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอเพราะการทบทวนการกระทำของตัวเองอยู่เสมอนั้นทำให้เรามองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองครับและกลายเป็นคนที่เกือบจะสมบูรณ์แบบในที่สุดแต่ในหนังสือบอกว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับแต่ผม ปรับนิดหน่อยผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครสมบูรณ์แบบที่สุดเนาะฉันหวังอย่างยิ่งว่าประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาของตัวเองรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่ได้เรียนรู้จากคนอื่นจะทำให้คนวัยหนุ่มสาวทั้งหลายมองเห็นและสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองเพื่อความก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิตครับ
ความประทับใจแรกมีความสำคัญจริงๆนะครับบรรดานักวิจัยเนี่ยต่างก็ใช้เวลาหลายปีครับศึกษาวิธีการต่างๆที่เราใช้ตัดสินคนอื่นในเสี้ยววินาทีครับซึ่งบางครั้งผลการวิจัยเรื่องนี้ก็ชัดเจนงานวิจัยในคศ2011ครับพบว่าคนที่สวมเสื้อผ้าที่มีแบบชื่อแบรนด์ติดอยู่จะถูกมองว่าเป็นคนที่มั่งคั่งมากกว่าแม้ว่าแบรนด์จะไม่มีผลต่อความน่าดึงดูดใจความเป็นมิตรหรือความน่าเชื่อถือก็ตามครับบ่อยครั้งงานวิจัยก็แสดงให้เราเห็นว่าเราเนี่ยเหมารวมคนอื่นไปมากแค่ไหนเช่นเดียวกับการศึกษาในปีคศ2008ครับที่แสดงให้เห็นว่าคนที่ใส่แว่นเนี่ยมักจะถูกมองว่าฉลาดกว่าแม้ว่างานศึกษาวิจัยจะแสดงให้เราเห็นผลลัพธ์เช่นนั้นแต่สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือความประทับใจแรกครับไม่ใช่การสร้างบุคลิกที่เปล่งประกายแบบที่ไม่ใช่ตัวคุณเองการเป็นตัวของตัวเองจึงมีความสำคัญเช่นกันจากการศึกษาชุดหนึ่งในคศ2005ครับพบว่าเมื่อผู้คนใช้คำที่ยาวและฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็นเพียงเพื่อพยายามจะทำให้ตัวเองดูเป็นคนที่ฉลาดอันที่จริงแล้วการทำแบบนั้นกลับกลายเป็นผลร้ายและทำให้พวกเขาถูกมองว่าฉลาดน้อยลงกว่าที่คิดเมื่อคุณกำลังแนะนำตัวเองเท่ากับว่าคุณกำลังสร้างความประทับใจแรกการแนะนำตัวเองจึงเป็นโอกาสที่จะโอ้อวดในแบบที่คุณควบคุมได้การแนะนำตัวเองในแต่ละครั้งไม่เพียงเปิดโอกาสให้คุณชนะใจใครสักคนได้แต่ยังทำให้คุณได้เปิดรับธุรกิจใหม่ๆได้ปรับแต่งสารที่ต้องการจะสื่อและได้ช่วยเหลือคนอื่นอวดให้เก่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยผมว่าการแนะนำตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากหนังสืออวยตัวเองยังไงไม่ให้ดูน่าเกลียดเล่มนี้เลยนะครับไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นเด็กฝึกงานหรือประธานคณะกรรมการการแนะนำตัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับทุกคนครับการเตรียมตัวให้พร้อมคือสิ่งที่จะทำให้การโอ้อวดหรือการแนะนำตัวของคุณลงเอยได้ดีที่สุดจูดิธ ฮัมฟรีย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารเขียนบทความในนิตยสาร Frost Company เธอบอกความลับเล็กๆน้อยๆให้เราฟังว่าบรรดาคนที่เก่งเรื่องการพูดสดก็มีความลับพวกเขาไม่ได้ด้นสดแต่ว่าเตรียมตัวมาอย่างดีแม้จะดูขัดแย้งกันก็ตามแต่การเตรียมพร้อมที่จะพูดโดยไม่มีแผนใดๆคือสิ่งสำคัญสวัสดีครับก่อนจะไปรับฟังความรู้กันต่อนะครับผมอยากจะเชิญชวนให้กด Subscribe นะครับเพราะว่าจากสถิติหลังบ้านเนี่ยบอกว่าเกิน 80% เลยนะครับเป็นผู้ชมที่มาจากยังไม่ได้ Subscribe เนาะก็จริงๆขอบคุณมากนะครับที่รับชมอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าอยากจะเชิญชวนให้Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนาะก็ประมาณนี้ครับการซ้อมแนะนำตัวจะช่วยให้คุณยกระดับบทสนทนาเพื่อไปสู่ขั้นต่อไปคุณจะเปลี่ยนจากยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักค่ะฉันทำงานด้านการตลาดไปเป็นดีใจที่เราได้ติดต่อกันนะครับฉันทำงานด้านการตลาดโดยบริหารทีมงาน10คนอะไรแบบเนี้ยฉันอยากพูดคุยกับคุณให้มากขึ้นในเรื่องการจัดการและอยากแสดงให้คุณเห็นสักเล็กน้อยถึงวิธีที่ฉันมั่นใจว่าโครงการของฉันและทีมของฉันเนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดในแผนกของเราครับจงเตรียมพร้อมไว้เสมอนะครับเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าอีกฝ่ายที่กำลังเช็คแฮนด์กับคุณอยู่คือใครฉลาดเลือกใช้คำพูดของคุณครับฉลาดเลือกใช้คำพูดหมายถึงใช้ความคิดเลือกคำและลองซ้อมพูดหน้ากระจกดูหลายคนคิดว่านี่อาจเป็นการคาดการณ์หรือการคำนวณไว้แล้วเอาล่ะฉันจะใช้ตัวเองเป็นตัวอย่างการแนะนำตัวของฉันแต่ละครั้งในสถานการณ์ต่อไปนี้จะมีไว้ใช้กับผู้ชมกลุ่มพิเศษเท่านั้นการแนะนำตัวทั้ง3แบบมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็มีความแตกต่างกันไปอย่างมากตามกลุ่มผู้ฟังน้ำเสียงและอารมณ์การแนะนำตัวแบบที่1ครับสำหรับผู้ฟังที่เป็นผู้บริหารครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับท่านผู้ชมฉันชื่อ A มีบริษัทชื่อ B เป็นบริษัทพัฒนาความเป็นผู้นำและความเป็นมืออาชีพที่ฝึกอบรม CEO และผู้ก่อตั้งโดยไม่คำนึงถึงธุรกิจในด้านการเป็นที่มองเห็นและการแสดงความคิดเห็นความเป็นผู้นำในฐานะผู้มีชื่อเสียงมีความสำคัญและผลตอบแทนได้มากกว่าในอดีตและ CEO ของแบรนด์ก็เป็นบุคคลสาธารณะการสร้างตัวตนสาธารณะที่เหมาะสมจึงเป็นกุญแจสำคัญที่คุณมั่นใจได้ว่าจะไม่พลาดโอกาสหรือทิ้งเงินไว้บนโต๊ะเจรจานี่คือเหตุผลที่การแนะนำตัวแบบนี้ใช้ได้ผลฉันรู้ว่าเหล่าผู้บริหารเนี่ยอยากได้ยินสิ่งที่พวกเขาอยากได้ยินซึ่งก็คือเงินถ้าพูดให้เฉพาะเจาะจงก็คือฉันจะทำอะไรให้พวกเขาได้บ้างแล้วผลลัพธ์ของการไม่จ้างฉันคืออะไรการแนะนำตัวแบบที่2ครับผู้ฟังเป็นงานประชุมสัมมนาผู้หญิงวัยรุ่นนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผู้ชายก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะโอเคสวัสดีฉันชื่อ A เป็นผู้บริหารบริษัท B นะครับที่ช่วยให้ผู้คนเจอเสียงของพวกเขาเองนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงฉันสนใจผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อาชีพใดและมีทัศนคติแบบใดรู้สึกดีที่ได้พูดถึงความสำเร็จทางอาชีพการงานของพวกเธอและโอ้อวดถึงเรื่องนั้นได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงมาพูดคุยกับคุณณที่นี่
นี่คือเหตุผลที่การแนะนำตัวแบบที่2นี้ได้ผลครับฉันอยากสร้างแรงกระตุ้นให้กับผู้ชมฉันอยากพูดคุยกับผู้คนที่ไม่ใช่ผู้บริหารและปลูกฝังความรู้สึกมั่นใจให้ผู้ฟังฉันอยากให้คนในช่วงอายุนี้อย่างเช่นนักศึกษาที่กำลังเฉิดฉายรู้สึกมีพลังที่จะก้าวกระโดดสู่โลกการทำงานของพวกเขาฉันอยากให้ผู้ชมรู้ว่าทำไมพวกเขาควรจะตั้งใจฟังฉันการแนะนำตัวแบบที่3ครับอันนี้เป็นการแนะนำตัวให้คนที่เป็นลูกค้าที่มีแนวโน้มจะจ้างเรานะครับฉันชื่อ A เป็นผู้บริหารบริษัท B ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาความเป็นผู้นำและความเป็นมืออาชีพที่ฝึกอบรมผู้นำทั่วทุกสาขาอาชีพนะครับถึงวิธีการแสดงตัวตนของพวกเขาที่ดีที่สุดและประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจณจุดนี้ฉันได้ฝึกอบรมลูกค้ามาเป็นร้อยๆคนลูกค้าแต่ละคนมาหาฉันพร้อมกับปัญหาเรื่องการเป็นที่สังเกตเห็นเฉพาะตัวมากมายที่เราจัดการโดยยืนพื้นฐานจากกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงและแบบฝึกหัดที่ฉันได้พัฒนาขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเกือบ10 ปีนี่คือเหตุผลที่การแนะนำตัวแบบที่3นี้ใช้ได้ผลก็คือฉันกำลังพิสูจน์ว่าทำไมลูกค้าต้องจ้างฉันและเน้นย้ำถึงสิ่งที่ฉันได้ทำให้คนอื่นฉันกำลังนำสถิติมาพูดเพื่อให้เขาจ่ายเงินให้ฉันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบอกว่าฉันทำสิ่งนี้มานานแค่ไหนแล้วและทำได้กับคนอื่นๆอีกกี่คนครับลองทำแบบนี้ในการแนะนำตัวของคุณเลือกผู้ฟัง 2-3 กลุ่มที่แตกต่างกันนะครับและฝึกฝนปรับแต่งการแนะนำตัวให้เข้ากับกลุ่มผู้ฟังนั้นๆเมื่อคุณมีรายการเป้าหมายและกลุ่มผู้ฟังสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นแหล่งข้อมูลวิธีนี้จะช่วยปรับแต่งข้อความของคุณและทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นฉันฝึกการแนะนำตัวแบบนี้มาเกือบ10 ปีแล้วและฉันก็ยังคงทำซ้ำแล้วซ้ำอีกมันคือกระบวนการค่ะอย่ากลัวที่จะพูดหน้ากระจกด้วยนะคุณมีผู้ฟังที่ดีเวลาฝึกแนะนำตัวหน้ากระจกเสมอกลไกของการแนะนำตัวมีองค์ประกอบสำคัญบางอย่างที่ช่วยสร้างความประทับใจแรกที่ดีเริ่มจากดวงตาของคุณดวงตามีความสำคัญมากและได้รับการพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์แล้วนะครับการศึกษาในคศ2006จากวารสาร Applied Economics พบว่าการสบตากันระหว่างผู้เสนอขายและลูกค้าของเขาจะเพิ่มความสามารถของลูกค้าในการจดจำรายละเอียดจากผู้เสนอขายได้อย่างมีนัยสำคัญครับยิ่งคุณรักษาการสบตากับลูกค้าได้มากเท่าไหร่คุณก็จะถูกจดจำและดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเท่านั้นจงมองตาผู้คนจากงานวิจัยเรื่องการสบตาจากสมาคมจิตวิทยาอังกฤษครับหลายชิ้นพบว่าเรามักมีความคิดเห็นไปในทางต่ำกับคนที่หลีกเลี่ยงการสบตาเราอย่างต่อเนื่องโดยมีสมมติฐานว่าพวกเขาจะมีความจริงใจน้อยกว่าและอย่างน้อยถ้าคนคนนั้นเป็นผู้หญิงก็จะดูรอบคอบน้อยกว่าในทางกลับกันเรามักเชื่อคำพูดของคนที่มองตาเราได้โปรดโชว์ผลงานวิจัยนี้ให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับซึ่งผมกำลังอ่านให้ท่านผู้ชมดูอยู่นอกจากนี้ยังมีการส่งสัญญาณคลาสสิกที่ใช้แสดงตัวตนของคุณได้นั่นคือการเช็คแฮนด์ครับฉันจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปเช็คแฮนด์กับคนอื่นด้วยมือที่อ่อนปวกเปียกเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเด็ดขาดไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการที่มืออันไร้ชีวิตชีวามีเหงื่อออกเล็กน้อยของใครสักคนมาเช็คแฮนด์กับคุณในบริบทด้านอาชีพแล้วล่ะครับการทำแบบนั้นจะบอกอีกฝ่ายว่าไม่ต้องจริงจังกับคุณได้ทันทีเลยมีงานวิจัยสนับสนุนเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงผู้หญิงจากการศึกษาในคศ2008ครับในวารสาร Applied Psychology พบว่าความสัมพันธ์ของการจับมือกันอย่างแน่นแฟ้นกับการให้คะแนนสัมภาษณ์มีผลที่รุนแรงต่อผู้หญิงมากกว่าผู้ชายผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยแอลาแบมาพบว่าการจับมืออย่างแน่นแฟ้นอาจเป็นรูปแบบการนำเสนอตัวเองที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้หญิงอีกงานวิจัยหนึ่งได้สำรวจนักเรียนในสาขาวิชาธุรกิจครับที่จับคู่กันและทำการเจรจาต่อรองจำลองครับพวกเขาพบว่าคู่ที่ได้รับการบอกให้เช็คแฮนด์ในตอนแรกของการเจรจาต่อรองมักจะจบการเจรจาของพวกเขาด้วยผลลัพธ์ที่พอใจกันทั้ง2 ฝ่ายหรืออีกในหนึ่งก็คือผู้คนชอบการจับมือกันนั่นเองครับการจับมือจะอำนวยความสะดวกให้มีการเปิดรับและมีการทำงานร่วมกันคุณไม่จำเป็นต้องไปเหยียบเท้าใครเลยครับแค่ต้องจับมือกับอีกฝ่ายเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณอยากอยู่ที่นั่นจริงๆจิตวิทยาการประชาสัมพันธ์ครับการศึกษาเกี่ยวกับกลไกจิตวิทยาฝูงชนเผยให้เห็นว่านักศึกษาหลายคนมีความเป็นไปได้ที่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมโดยรัฐบาลที่มองไม่เห็นโดยมีการปรับเปลี่ยนแรงจูงใจต่างๆให้สอดคล้องกับกลุ่มของตนทางด้านเกรแฮมวอลลาวอเตอร์ลิมมานกับคนอื่นๆก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับความคิดจิตใจของผู้คนอย่างต่อเนื่องพวกเขาประเมินว่าผู้คนถูกจำกัดความคิดในการแสดงออกมาและแรงจูงใจกับการใช้อารมณ์ความรู้สึกก็ไม่สามารถอธิบายในทางจิตวิทยาแต่ละบุคคลด้วยเหตุผลนี้จึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าหากเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกแรงจูงใจทางความคิดของกลุ่มคนได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะทำการควบคุมหรือจัดระเบียบทางความคิดผู้คนให้สอดคล้องกับค่านิยมของพวกเรา
โดยที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับใช่ไหมการดำเนินโฆษณาชวนเชื่อไม่นานนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะพิสูจน์เรื่องพวกนี้อย่างน้อยก็ทำให้เห็นถึงส่วนที่มีความสำคัญและมองเห็นถึงการจำกัดกรอบความคิดต่างๆครับจนถึงตอนนี้จิตวิทยาฝูงชนก็เริ่มเป็นศาสตร์ที่ให้การยอมรับกว้างขวางขึ้นมากครับและปริศนาแรงจูงใจของมนุษย์ก็ยังไม่มีการเปิดเผยให้เห็นทั้งหมดแต่อย่างน้อยในทางทฤษฎีกับหลักปฏิบัติก็มีความสอดคล้องกันจนประสบความสำเร็จมากพอที่จะทำให้พวกเรามองเห็นกรณีตัวอย่างได้ครับที่ทำให้พวกเราเข้าใจถึงผลกระทบที่ตามมาในความคิดของประชาชนพร้อมกับมีกลไกทางความคิดไปในลักษณะที่เป็นในทิศทางเดียวกันครับเพียงแค่คนขับรถยนต์ก็สามารถควบคุมระดับความเร็วได้โดยทำการเปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงครับอันนี้น่าสนใจมากการโฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เป็นศาสตร์ที่มีการทำการทดลองในห้องแลบอะไรแบบนี้แต่มีการทดลองให้เห็นเป็นที่ประจักษ์มาก่อนที่จะทำการศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาฝูงชนอย่างจริงจังครับตอนนี้มันก็เป็นศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่ามีการดำเนินการป้อนองค์ความรู้เพื่อใช้ในการควบคุมผู้คนและมีป้อนหลักการต่างๆให้กับผู้คนซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากความคิดของผู้คนที่เปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับความคิดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับนักโฆษณาชวนเชื่อยุคใหม่มีการศึกษาเกี่ยวกับผู้คนอย่างมากนะครับแล้วก็ศึกษาอย่างเป็นระบบด้วยและทำการป้อนความคิดที่เขาได้ทำการวิจัยมาเป็นอย่างดีหากสาระสำคัญอยู่ที่เรื่องของการลดสินค้ากระหน่ำทั่วประเทศเขาก็จะทำการศึกษาผู้คนส่วนใหญ่โดยใช้บริการจากหนังสือพิมพ์หรือมีกลุ่มคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการณ์ครับหรือทำการศึกษาด้วยตัวเองโดยเจาะเน้นประเด็นที่สำคัญอะไรแบบนี้ตัวอย่างเช่นเขาได้ทำการประเมินว่ารูปแบบผลิตภัณฑ์นี้ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความน่าเชื่อถือและจะต้องทำการเปลี่ยนความคิดผู้คนให้รู้สึกพอใจกับผลิตภัณฑ์แบบนี้เขาจะต้องไม่ล้มเหลวต่อการสังเกตในสิ่งที่ภรรยาคนนั้นได้ให้คำตอบสุดท้ายให้กับทางสามีในการซื้อรถหรือเสื้อสูทหรือเสื้อยืดครับการดำเนินวิธีการอย่างเป็นระบบทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ได้ดั่งใจเสมอไปครับเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆมีองค์ประกอบมากมายหลายอย่างที่อยู่เหนือกว่าที่เขาจะควบคุมมันได้ครับเขาอาจรู้ถึงความเป็นไปได้ที่ว่าภายใต้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ทำให้สายการบินนานาชาตินั้นไร้ประโยชน์จากการเสนอเที่ยวบินได้ตามเป้าประสงค์ได้เรื่องแบบนี้มีความเป็นไปได้แม้แต่เรื่องของการทำทุกอย่างเพื่อบรรลุผลตามแผนต่างๆในทางการเมืองแต่เขาไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในเที่ยวบินจะทำการปิดบังไม่ให้สาธารณชนรับรู้ความจริงที่เกิดขึ้นในบางเรื่องได้หรือไม่หรือนักบินบางคนอาจไม่เคยบินในช่วงกลางวันมาก่อนแม้ว่าเขาจะทำการควบคุมความคิดไปในทางจิตวิทยาฝูงชนแล้วก็ยังคงต้องเจอกับความเสี่ยงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการโฆษณาชวนเชื่อก็อยู่ในส่วนของวิชาเศรษฐศาสตร์กับสังคมวิทยาที่ล้วนแล้วไม่ได้เป็นศาสตร์ที่ให้เหตุผลที่ถูกต้องแม่นยำเกี่ยวกับการที่มนุษย์ได้ทำการติดต่อพูดคุยค้าขายกันหากคุณเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลมากพอไม่ว่าคุณจะมีจิตสำนึกในการให้ความร่วมมือหรือไม่ก็ตามคุณก็สามารถใช้อิทธิพลของตัวเองในการครอบงำกลุ่มคนได้อย่างอัตโนมัติแต่ผู้คนส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะทำการรวมกลุ่มพบปะกันหรือทำการประท้วงตามท้องถนนโดยมีเป้าหมายสร้างอิทธิพลทางความคิดในทางจิตวิทยาฝูงชนเนื่องจากโดยธรรมชาติแล้วมนุษย์เป็นสัตว์สังคมทำให้เขาคิดว่าตัวเองก็คือสมาชิกในกลุ่มสังคมแม้แต่ตอนที่เขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวพร้อมกับปิดผ้าม่านอย่างมิดชิดก็ตามในโครงสร้างความคิดของเขาก็ถูกผูกขาดโดยกลุ่มที่มีอิทธิพลครับผมชอบประโยคนี้มากเลยตอนที่เขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวหรือแม้กระทั่งตัวผมเองหรือท่านผู้ฟังอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับตีความหมายผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์บอกได้เนาะแม้แต่ตอนที่เขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวพร้อมกับปิดผ้าม่านอย่างมิดชิดก็ตามอะไรแบบนี้ในโครงสร้างความคิดเราก็ยังถูกผูกขาดกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลอยู่เนาะคนที่ชอบนั่งอยู่ในที่ทำงานแล้วคิดว่าหุ้นตัวไหนควรจะเข้าไปซื้อนั้นไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าในหัวของเขามีการวางแผนซื้อหุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วความจริงก็คือการตัดสินใจของเขามาจากผู้มีอิทธิพลข้อมูลที่เขารับมาจากโลกภายนอกใช่ไหมครับที่ควบคุมความคิดของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้เขาซื้อหุ้นรถไฟก็เพราะมันมีการพาดหัวข่าวเมื่อวานและอีกเหตุผลหนึ่งที่หุ้นรถไฟอยู่ในหัวของเขานั้นเนื่องจากเขาประทับใจกับการกินอาหารเย็นบนรถไฟความเร็วสูงหรือเป็นเพราะนโยบายให้เสรีกับแรงงานมากขึ้นหรือเป็นเพราะบริษัทที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือเป็นเพราะคนที่มีคนเคยบอกว่าJP Morgan ได้ถือหุ้นบางส่วนเอาไว้อะไรแบบนี้ทางด้าน Trotter นะครับก็ได้สรุปว่าความคิดของกลุ่มคนไม่ได้คิดอยู่ในกรอบและถ่ายทอดไปยังผู้คนกลุ่มอื่นโดยความคิดจะมาจากการกระตุ้นการสร้างกิจวัตรประจำวันและการสร้างอารมณ์ความรู้สึกออกมาในการจัดระเบียบทางความคิดนั้นในช่วงแรกจะเกิดจากการทำตามผู้นำที่มีความไว้วางใจซึ่งผู้นำถือเป็นแกนหลักในการปลูกฝังทางความคิดไปในทางจิตวิทยาฝูงชนโดยมีการดำเนินการยกระดับทางความคิดหรือทำให้รีสอร์ทเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงขึ้นมาจึงมีมูลเหตุมากพอที่จะต้องให้ธนาคารเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือทำให้ตลาดหลักทรัพย์เกิดความตื่นตระหนกขึ้นมา
อีกทั้งยังเป็นการสร้างกระแสให้หนังสือเล่มนั้นขายดีเทน้ำเทท่าหรือทำให้ภาพยนตร์เรื่องนั้นได้รับรางวัลแต่ในกรณีตัวอย่างของผู้นำที่ไม่สามารถควบคุมความคิดหรือกลุ่มคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองได้นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้ผู้คนอยู่ในกรอบเดิมๆไม่เปลี่ยนวิธีการคิดหรือยึดมั่นจุดยืนแนวคิดเดิมๆหรือใช้ประสบการณ์ของกลุ่มไม่กี่ปีก่อนหน้านั้นก็มีผู้สมัครทางการเมืองคนหนึ่งได้ให้คำมั่นกับประชาชนว่าประชาชนจะต้องได้รับผลประโยชน์หากเลือกเขาเข้ามาจึงทำให้ผู้คนหลายล้านคนไม่ลงคะแนนเสียงให้กับเขาเนื่องจากคำว่าผลประโยชน์คำนี้คำเดียวเลยครับโอเคอาจจะมีหลายคำแหละแต่หนังสือขีดคำนี้ไว้เนาะแบบเป็นคำหลักว่าเนื่องจากมีคำว่าผลประโยชน์ดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับคำว่าทุจริตคอร์รัปชันครับไม่นานมานี้คำว่าบอลเชวิกก็มีคนกลุ่มหนึ่งไปใช้นะครับในทางที่จังหวะที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนส่วนใหญ่ด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนใครการใช้คำพูดเดิมๆซ้ำๆหรือทำการปรับเปลี่ยนคำพูดแบบใหม่นั้นบางครั้งนักโฆษณาชวนเชื่อก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการใช้อารมณ์ความรู้สึกของฝูงชนได้ในสหราชอาณาจักรตอนที่กำลังทำสงครามอยู่นั้นการอพยพผู้คนไปยังโรงพยาบาลถือเป็นเรื่องที่มีการยกย่องสรรเสริญกันมากเนื่องจากการทำแบบนี้จะยิ่งทำให้ควบคุมดูแลประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นประเมินว่าประชาชนส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงพยาบาลนานมากขึ้นและมีจิตสำนึกในการทำตัวเป็นคนไข้เป็นอย่างดีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่อพยพผู้คนจากโรงพยาบาลไปยังที่ทำการไปรษณีย์ปฏิกิริยาของผู้คนที่ได้มีการยกย่องสรรเสริญก็จะหายไปในทันทีไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะมีการเปลี่ยนสถานที่รักษาผู้ป่วยในสถาบันแห่งนี้เมื่อกล่าวคำว่าโรงพยาบาลซ้ำๆจนครอบงำความคิดของผู้คนก็จะทำให้ผู้คนมองเห็นภาพได้ในการโน้มน้าวการชักจูงผู้คนให้แยกแยะความแตกต่างระหว่างโรงพยาบาลกับสถานที่อื่นๆนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการตัดขาดจากภาพมายาคติทางความคิดที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาโดยความคิดที่ถูกป้อนเข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อโรงพยาบาลต่างๆแทนมนุษย์น้อยคนนักที่จะตระหนักถึงเหตุผลต่างๆที่ทำให้เกิดแรงจูงใจที่คิดแบบนั้นผู้คนอาจเชื่อว่าเขาซื้อรถจักรยานยนต์เพราะเขาได้ทำการศึกษาตลาดการซื้อขายรถมาเป็นอย่างดีแล้วเขาก็เลยสรุปว่ารถคันนี้ดีที่สุดแน่นอนเขาหลอกตัวเองว่าให้คิดแบบนั้นบางทีเขาซื้อเพราะเพื่อนของเขามีเงินซื้อรถคันใหม่หรือมีเงินซื้อรถคันนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนหรือเป็นเพราะว่าเพื่อนของเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถที่จะมีรถแบบนั้นได้หรือเป็นเพราะเป็นรถที่มีสีแบบเดียวกันกับเพื่อนของเขามีอยู่นักจิตวิทยาส่วนใหญ่ที่มีแนวคิดแบบฟรอยด์นั้นก็ได้มองว่าความคิดกับการกระทำของผู้คนส่วนใหญ่เป็นการชดเชยแรงปรารถนาที่หายไปจากการที่ได้อัดอั้นตันใจมานานสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจเป็นแรงปรารถนาที่ไม่ได้สร้างคุณค่าให้ทางจิตใจหรือมีประโยชน์ที่ดีแต่เนื่องจากจิตใต้สำนึกของเขาได้ทำการให้มองเห็นถึงคุณค่าบางอย่างที่ได้รับแรงปรารถนาที่แสดงออกมาก็ทำให้เขารู้สึกกระดากอายไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองคนที่กำลังจะซื้อรถอาจคิดว่าเขาต้องการใช้รถในการไปไหนมาไหนได้ไม่ว่ายังไงที่บอกว่าอยากไปไหนมาไหนไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญและเขาเองก็ควรที่จะเดินไปไหนมาไหนเพื่อสุขภาพจะดีกว่าเขาอาจต้องการรถก็เพราะว่ารถเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงเห็นถึงสถานะทางสังคมบ่งบอกว่าเขาประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจหรืออยากสร้างความพึงพอใจให้กับภรรยาองค์ประกอบโดยทั่วไปนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่จะถูกปลุกเร้าโดยสร้างแรงจูงใจจากการที่พวกเขาได้ปกปิดซ่อนเร้นแรงปรารถนาที่อยู่ลึกๆของพวกเขาเองซึ่งเรื่องนี้ก่อให้เกิดจิตวิทยาฝูงชนขึ้นมาแสดงให้เห็นว่านักโฆษณาชวนเชื่อที่ประสบความสำเร็จจะต้องทำความเข้าใจแรงจูงใจของผู้คนส่วนใหญ่ได้จริงๆและจะต้องไม่ทำให้ผู้คนมีเหตุผลยอมรับในสิ่งที่พวกเขาได้ทำอยู่จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกลไกโครงสร้างทางสังคมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนคณะไหนหรือใหญ่โตแค่ไหนทางด้านวิศวกรเองก็อาจจะรู้เกี่ยวกับกระบอกสูบกับลูกสูบที่ทำให้รถยนต์เคลื่อนไหวไปไหวมาแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็รู้ดีว่าระดับพลังงานไหนที่ทำให้เครื่องจักรไม่สามารถทำงานหรือไปต่อได้แรงปรารถนาของมนุษย์เองก็เป็นพลังงานที่ช่วยขับเคลื่อนเครื่องจักรทางสังคมเพียงแค่ทำความเข้าใจผู้คนก็ทำให้นักโฆษณาชวนเชื่อสามารถควบคุมความคิดของผู้คนได้อย่างเป็นวงกว้างทั้งสร้างความคิดให้เชื่อมโยงกับโครงสร้างทางสังคมสมัยใหม่นักโฆษณาชวนเชื่อยุคก่อนนั้นจะอาศัยงานเขียนของเขาเกี่ยวกับกลไกปฏิกิริยาด้านจิตวิทยาแล้วจากนั้นก็นำงานเขียนเหล่านี้มาใช้กับพวกเราก็คาดว่าความคิดของมนุษย์ก็ทำงานเหมือนกับเครื่องจักรกลชนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบประสาทกับศูนย์รวมประสาทโดยเส้นประสาทจะมีปฏิกิริยาในการสร้างแรงกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
เหมือนกับเป็นระบบที่ไร้ซึ่งอำนาจในการควบคุมทำงานเหมือนมนุษย์กลแบบเดียวกับที่ทนายความจะต้องกระตุ้นแรงปรารถนาไปยังลูกความแต่ละคนให้มาใช้บริการของพวกเขานี่เป็นทฤษฎีปฏิกิริยาทางจิตวิทยาที่ใช้ให้เห็นว่าแรงกระตุ้นบ่อยครั้งมักจะเกิดขึ้นซ้ำๆและมักจะก่อให้เกิดการสร้างนิสัยหรือปลูกฝังแนวคิดซ้ำๆจนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าคาดว่านี่เป็นวิธีการที่เก่าแก่ของนักค้าขายตัวพ่อโดยพวกเขามักจะเล่นบทเป็นคนขายเนื้อและมองหาโอกาสที่จะขายเบคอนในราคาที่สูงขึ้นจึงมีการปลูกฝังแนวคิดด้วยการลงโฆษณาเต็มหน้ากระดาษไปว่ากินเบคอนให้เยอะๆกินเบคอนเพราะมันมีราคาถูกเพราะมันคือของดีเพราะมันช่วยเติมพลังงานให้กับคุณเทคนิคการขายสมัยใหม่ล้วนแล้วเป็นการสร้างความผูกพันโครงสร้างทางสังคมโดยรวมและยึดหลักองค์ประกอบในเรื่องของจิตวิทยาฝูงชนเป็นสำคัญพวกเราจะต้องตั้งคำถามต่อว่าใครที่มีอิทธิพลต่อการปลูกฝังนิสัยรักการกินไปทั่วโลกแน่นอนคำตอบคือคุณหมอจากนั้นทางด้านนักค้าขายยุคใหม่ก็ได้ขอคำแนะนำกับคุณหมอว่าจะกล่าวกับผู้คนให้หันมากินเบคอนอย่างไรดีนักค้าขายรู้ดีว่าผู้คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วทำตามคำแนะนำของคุณหมอเพราะนักค้าขายเข้าใจในเรื่องความสัมพันธ์ในทางจิตวิทยาระหว่างผู้คนกับคุณหมอเป็นอย่างดีนักโฆษณาชวนเชื่อยุคก่อนนั้นก็มีการดำเนินการตีพิมพ์ข้อความเพื่อโน้มน้าวชักจูงผู้อ่านให้ซื้อสินค้าวิธีการแบบนี้เป็นกรณีตัวอย่างของการโฆษณาประเภทหนึ่งที่สามารถปลูกฝังมุมมองทางความคิดได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยจะยกตัวอย่างข้อความดังนี้คือคุณจะต้องซื้อรองเท้ายี่ห้อจุดตั้งแต่ตอนนี้นักโฆษณาจะมองหาแนวทางปลูกฝังทางความคิดและให้ความสำคัญกับความคิดของผู้คนไปจนถึงการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและทำการยัดเยียดขายแม้ว่าการโฆษณาจะดูเหมือนมีเป้าหมายที่จะสร้างแรงดึงดูดใจผู้คน50ล้านคนแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเป็นการสร้างแรงดึงดูดใจให้กับแต่ละคนมากกว่าเทคนิคการขายแบบสมัยใหม่พบว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการติดต่อสร้างความสัมพันธ์แบบมวลชนไปจนถึงใช้หลักจิตวิทยาและสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นไปตามเป้าประสงค์ของเขาแทนที่จะทำการยัดเยียดการขายแบบตรงๆไปเลยแต่เขากลับกำจัดแนวทางยัดเยียดขายออกไปเขาได้สร้างสถานการณ์ต่างๆที่ช่วยให้อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนไปเพื่อที่จะทำให้มีผู้ซื้อสินค้ามากขึ้นตัวอย่างเช่นหากผมต้องการขายเปียโนก็คงต้องเป็นเรื่องยากแน่ๆที่จะมีผู้คนเข้ามากว้านซื้อกันทั่วไปโดยผมใช้ข้อความที่น่าดึงดูดใจนี้ก็คือคุณซื้อเปียโนโมซาร์ทตั้งแต่ตอนนี้เป็นเปียโนที่มีราคาถูกเป็นเปียโนที่มีศิลปินระดับโลกผู้นี้ใช้เล่นนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับที่คุณจะไขว่คว้ามันในปีนี้ก็อ่านกล่าวได้ว่าข้อความทั้งหมดเป็นความจริงแต่พวกเขาจะต้องเจอกับความขัดแย้งกับผู้ผลิตเปียโนเจ้าอื่นและจะต้องมีคู่แข่งทำการโฆษณาทางอ้อมโดยผ่านทางวิทยุหรือทำข้อความโฆษณาหน้ารถยนต์ในการแข่งขันชิงชัยหาลูกค้าเมื่อมีความพยายามอธิบายให้ผู้คนมองเห็นภาพอพาร์ตเมนต์ที่สวยหรูทางด้านคู่แข่งก็อาจทำการหาช่างตกแต่งภายในเข้ามาตกแต่งอพาร์ตเมนต์ในพื้นที่แต่ละแวกแจ็คสันไฮโดยทางด้านคณะกรรมการก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจเรื่องดังกล่าวการแข่งขันนี้ก็จะเริ่มมีความเห็นพ้องต้องกันโดยทางผู้มีอำนาจเนื่องจากมีผลประโยชน์เงินหลายล้านเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ผู้คนเริ่มรับรู้เรื่องนี้ผ่านทางหนังสือพิมพ์กับนิตยสารต่างๆและจากการประชาสัมพันธ์รูปแบบอื่นจนส่งผลให้ตึกอาคารต่างๆเริ่มมีการพัฒนามากขึ้นวิธีการที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งก็คือจะต้องใช้ประโยชน์จากกลุ่มฝูงชนยุคใหม่ในการแพร่กระจายความคิดส่งต่อกันกรณีตัวอย่างก็เห็นได้จากการแข่งขันระดับชาติในการแกะสลักด้วยสบู่ไอโวลี่มีการเปิดโรงเรียนให้เด็กทุกๆกลุ่มเรียนแบบนักแกะสลักมืออาชีพซึ่งนักแกะสลักระดับชาติก็พบว่าไอสบู่เนี่ยเป็นสบู่ที่ดีต่อการแกะสลักเป็นอย่างมากทางด้านบริษัท Procter & Gamble ก็ได้เสนอให้รางวัลกับช่างแกะสลักสบู่ขาวที่ดีที่สุดการประกวดก็อยู่ภายใต้การสนับสนุนโดยศูนย์ศิลปะในเมืองนิวยอร์กซึ่งเป็นองค์การด้านศิลปะที่มีอิทธิพลต่อโลกทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนกับครูหลายคนทั่วประเทศต่างก็รู้สึกยินดีที่จะทำการเคลื่อนไหวให้การสนับสนุนเรื่องนี้ที่โรงเรียนโดยทางโรงเรียนได้ทำการบรรจุหลักสูตรการแกะสลักให้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาศิลปะการประกวดตามที่ต่างๆก็ทำให้เกิดการแข่งขันที่โรงเรียนระหว่างโรงเรียนชนบทและในตัวเมืองสบู่ไอโวลี่เนี่ยเป็นสบู่ที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นรูปแกะสลักประดับตามบ้านเนื่องจากคุณแม่หลายคนไม่ต้องออกแรงทำความสะอาดมาก
และไม่ต้องเสียเวลากับการทำความสะอาดอะไรเลยเพราะงานแกะสลักมันก็เป็นงานที่สะอาดโดยตัวมันเองอยู่แล้วงานแกะสลักที่ดีที่สุดจะมีการคัดเลือกงานแกะสลักจากงานแข่งขันตามท้องถิ่นแล้วนำมาตั้งโชว์นะครับในงานประกวดระดับชาติโดยจะมีการจัดงานศิลปะชิ้นสำคัญในเมืองนิวยอร์กทุกๆปีจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างในเรื่องของการตัดสินผลงานจากการประกวดศิลปะต่างๆการแข่งขันระดับชาติในช่วงแรกๆจะมีผู้เข้าร่วมงานแกะสลักประมาณ500ชิ้นการจัดงานครั้งที่3มีผู้เข้าร่วมมากถึง 2,500 ชิ้นและครั้งที่4มีมากกว่า 4,000 ชิ้นด้วยกันหากมีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่างรอบคอบด้วยแล้วแน่นอนว่าจะต้องมีงานแกะสลักเข้ามาแข่งขันประกวดมากขึ้นทุกๆปีและก็จะยิ่งทำให้การประชาสัมพันธ์เป็นไปตามเป้าประสงค์มากขึ้นเป้าหมายก็คือจะต้องยกระดับความคิดโดยให้เห็นข้อเท็จจริงว่าสบู่ประเภทนี้ไม่เพียงแค่จะเป็นสบู่ที่ใช้กับเหล่าแม่บ้านเพียงผู้เดียวเท่านั้นแต่ยังเป็นสบู่ที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวและลูกๆของเธออีกด้วยแรงจูงใจในด้านจิตวิทยาแล้วผู้คนส่วนใหญ่มีความคล้ายคลึงกันตรงที่ให้ความสำคัญกับงานแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะการแข่งขันงานเข้าสังคมงานแกะสลักส่วนใหญ่ก็มักจะทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันที่โรงเรียนงานสำหรับพวกผู้ดีกรณีตัวอย่างก็จะเห็นได้จากเหล่าผู้นำทางด้านต่างๆงานเกี่ยวกับการแสดงและสุดท้ายก็ไม่ได้สำคัญมากนักก็คืองานเกี่ยวกับคุณแม่แรงจูงใจต่างๆกับพฤติกรรมของกลุ่มคนจะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ยอมรับให้ฝ่ายผู้นำกับผู้มีอำนาจขับเคลื่อนครอบงำทางความคิดเหมือนกับว่ามีใครกดปุ่มกระตุ้นให้ผู้คนมีแรงปลุกเร้าขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผู้คนเริ่มมีความรู้สึกอยากไปงานแกะสลักเพื่อที่จะได้สมหวังปรารถนาตรงจุดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้งานโฆษณาชวนเชื่อประสบความสำเร็จได้ด้วยดีทางด้านผู้นำที่มีอำนาจในการรณรงค์โฆษณาชวนเชื่อก็จะเข้ามาหากมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเขาด้วยแต่การดำเนินการของนักโฆษณาชวนเชื่อดูเหมือนจะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยพูดง่ายๆก็คือมันเป็นหน้าที่ของนักประชาสัมพันธ์ในการที่จะค้นพบว่าลูกค้าของเขามีความสนใจไปในทางเดียวกับคนอื่นๆหรือกลุ่มคนอื่นๆบ้างหรือเปล่าในกรณีตัวอย่างการแข่งขันการแกะสลักสบู่นั้นก็ทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างศิลปินกับนักศึกษาที่ได้ให้การสนับสนุนแนวคิดไปในทางอวยหรือชื่นชมงานที่จัดอยู่เนื่องจากการส่งเสริมการแข่งขันจริงๆแล้วมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งนั้นโดยพวกเขาเหล่านี้ได้ทำการปลูกฝังกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะมากขึ้นกลุ่มต่างๆล้วนแล้วมีผลประโยชน์ทับซ้อนและสร้างสถานการณ์ขึ้นมากอบโกยผลกำไรแบบไม่มีที่สิ้นสุดตัวอย่างเช่นบริษัทรถไฟหวังที่จะพัฒนาธุรกิจของตนเองโดยนักประชาสัมพันธ์ก็ได้ทำการสำรวจว่าผู้ใช้บริการมีมุมมองอย่างไรในเรื่องของประโยชน์ที่พวกเขาได้รับจากนั้นทางบริษัทก็ได้ทำการสร้างปฏิสัมพันธ์กับสังคมและยกระดับความคิดของประชาชนไปพร้อมๆกันก่อนจะไปรับชมรับฟังความรู้กันต่อนะครับผมอยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชมอยู่ก็เชิญชวนให้ Subscribe นะครับเพราะว่าหลังบ้านสถิติเนี่ยพบว่า 80-90% เนี่ยนะครับพบว่าเป็นผู้ชมที่ไม่ได้มาจากการ Subscribe แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่รับชมเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับเชิญชวนนะครับให้ Subscribe ไว้นะครับแล้วกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับซึ่งช่วยให้ผู้คนรู้สึกมั่นใจกับโรงงานกับอุตสาหกรรมใหม่ๆจึงมีโรงงานภาคธุรกิจเข้ามาตลอดจนถึงมีการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆทางเทคนิคไม่เพียงแค่จะมีกรณีตัวอย่างของการให้รางวัลตอบแทนกันเท่านั้นจะเห็นได้ว่าบริษัทรถไฟเริ่มดำเนินกิจการได้คล่องตัวขึ้นนอกจากนั้นยังวางเป้าหมายในการส่งเสริมให้มีการขยายกิจการมากขึ้นผลประโยชน์ของบริษัทรถไฟกับประชาชนก็มีการตกลงให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีและต่างก็ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสถาบันธนาคารก็ใช้หลักการลงทุนแบบเดียวกันในส่วนของผลประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับโดยหวังว่าลูกค้าจะทำการฝากเงินเข้ามาในบัญชีในธนาคารมากขึ้นหรือร้านเพชรพลอยเองก็อาจปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการรับประกันเพชรพลอยที่ไม่ได้มีการวางขายโดยทำให้ผู้ซื้อรู้สึกอุ่นใจที่ได้ซื้อเพชรพลอยในร้านนั้นๆหรือบริษัทธนาคารเองก็สร้างบริการให้ข้อมูลในการแนะนำสูตรการทำขนมปังเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อส่วนประกอบการทำขนมปังกินเองที่บ้านแนวคิดการโฆษณาชวนเชื่อยุคใหม่ก็สามารถสรุปได้ตามหลักจิตวิทยาโดยยึดหลักความเห็นแก่ตัวเองเป็นที่ตั้งในหนังสือบอกว่าผมพยายามที่จะอธิบายเกี่ยวกับการโฆษณาชวนเชื่อในชีวิตสังคมชาวอเมริกันยุคใหม่หลายบทด้วยกันและวิธีการโฆษณาบางอย่างก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่าพวกเขาเป็นใครทำไมเพราะอะไรและรัฐบาลที่มองไม่เห็นถึงได้บงการความคิดของพวกเราอย่างไรไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของพวกเราและควบคุมวิธีการดำเนินชีวิตของพวกเราในบทต่อไปผมพยายามจะอธิบายถึงวิธีการสร้างโฆษณาชวนเชื่อของหน่วย
วยองค์กรต่างๆเป็นพิเศษไปจนถึงอธิบายเกี่ยวกับแนวทางโฆษณาที่อาจนอกเหนือไปจากที่คิดไว้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจิตวิทยาประชาสัมพันธ์นะครับถ้าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแตกต่างอย่างไรหรือผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนตักเตือนหรือพูดคุยกันได้นะครับเมื่อ EP ก่อนหน้าผมได้ทำไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการโฆษณาชวนเชื่อกับผู้นำทางการเมืองนะครับท่านใดยังไม่ได้รับชมนะครับก็สามารถจิ้มชมต่อได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับคุณเชื่อในรักออนไลน์ไหมนะครับในหนังสือก็พยายามจะเขียนคำหวานๆอะไรแบบนี้นะครับแบบว่าคำที่บอกรักเป็นทางแชทอะไรแบบนี้ครับท่านผู้ชมในบรรดาถ้อยคำพวกนี้มีคำใดบ้างที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวครับถ้าคำพวกนี้แทนชื่อใครสักคนคนนั้นจะเป็นอย่างไรกันให้ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามก็ได้นะครับเพราะคำในหนังสือเนี่ยมันเป็นคำประมาณแบบความทรงจำในสายลมเย็นอะไรเงี้ยเพลงปีจากแดนไกลอะไรเงี้ยนะครับผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะสื่อถึงคำหวานเนาะถ้าคุณชอบสื่อสารผ่านโลกออนไลน์คงต้องมีสักชื่อเข้าไปอยู่ในหัวใจของคุณได้สมองคนเรานั้นมหัศจรรย์ครับพอเห็นชื่อหนึ่งก็จะเกิดความทรงจำแรกขึ้นมาครับจากนั้นภาพลักษณ์ดีๆของอีกฝ่ายก็จะเกิดขึ้นตามตัวอักษรหรือภาษาที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นเองด้วยเหตุผลนี้คนรักออนไลน์ผู้แสนเพอร์เฟกต์ก็เกิดขึ้นครับเสี่ยวเชี่ยนและเสี่ยอู่ก็รู้จักกันเพราะเหตุผลนี้ครับระวังถูกลักหลอกจากออนไลน์ครับเสี่ยวเชี่ยนนะครับเพิ่งเริ่มทำงานได้2 ปีปกติหลังจากเลิกงานเธอก็ชอบเข้ากระทู้เว็บไซต์ต่างๆหล่อนได้ทำความรู้จักกับคนหนึ่งนะครับที่ใช้นามแฝงว่าเสี่ยอู่ในบอร์ดวรรณคดีครับคำพูดของเขาในสุภาพแฝงไปด้วยอารมณ์ขันนะครับลึกซึ้งเรื่องวรรณคดีทั้งคู่สนิทสนมกันมากครับหลังจากคุยกันได้พักใหญ่ก็วิดีโอหากันจนแบบเกิดความรู้สึกดีๆครับจากนั้น2คนจะโทรศัพท์หรือไม่ก็ส่งข้อความอะไรแบบนี้ครับแชทคุยแบบที่ยุคปัจจุบันทำกันเนี่ยครับเสี่ยวเชี่ยนเนี่ยรู้สึกว่าหล่อนหลงรักเสี่ยอู่มากขึ้นทุกทีครับเพราะเสี่ยอู่เนี่ยเข้างานเช้าดังนั้นพอมีปัญหาอะไรเสี่ยวเชี่ยนก็จะปรึกษาเขาเป็นคนแรกครับเขาเองก็ให้คำแนะนำกลับมาอย่างอดทนและโดยไม่รู้ตัวครับหากไม่ได้คุยกันวันไหนหัวใจของเสี่ยวเชี่ยนเนี่ยรู้สึกแบบวงบอกไม่ถูกครับใครเป็นบ้างลองคอมเมนต์มา ผ่านมาหลายเดือนครับวันหนึ่งจู่ๆเสี่ยอู่ก็บอกว่าที่บ้านมีธุระจะเป็นต้องใช้เงินด่วนขอให้เสี่ยวเชี่ยนเนี่ยโอนมาให้เขา10,000 เหรียญเสี่ยวเชี่ยนเนี่ยกลัวว่าจะถูกแอบอ้างหรือเปล่าเสี่ยอู่เนี่ยใครแชทของเสี่ยอู่หรือเปล่านะแอบอ้างจึงคิดว่าโทรศัพท์ไปหาเพื่อยืนยันดีกว่าว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหญิงสาวลังเลใจครับแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจโทรไปหาอีกฝ่ายครับเสี่ยอู่เนี่ยรับปากว่าเขาจะคืนเงินในอีก2 เดือนให้หลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็ยังสานสัมพันธ์กันเรื่อยมาทว่าผ่านไป3 เดือนครับเสี่ยอู่เนี่ยไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องเงินที่ยืมไปเลยสักคำเดียวเสี่ยวเชี่ยนเนี่ยรู้สึกว่าร้อนอกร้อนใจครับเพราะไม่อยากยุติความสัมพันธ์ปล่อยมือจากรักออนไลน์ที่ดูเหมือนคู่แท้คนนี้หล่อนจึงไม่เคยเอ่ยเรื่องเงินขึ้นมาเลยครับเหตุการณ์หลังจากนี้เราคงพอจะเดาได้เสี่ยอู่เนี่ยหาข้ออ้างยืมเงินเสี่ยวเชี่ยนได้อีกทุกครั้งไปครับจนกระทั่งเสี่ยวเชี่ยนเนี่ยทนไม่ไหวได้สติขึ้นมาและแจ้งความดำเนินคดีกับอีกฝ่ายในที่สุดโอ้โหจอมลวงโลกในสังคมออนไลน์นะครับเก่งเรื่องเดาใจคนพวกเขารู้จักการเอาใจคนอื่นเมื่อคุณเข้าเว็บบอร์ดวรรณคดีเขาก็จะแกล้งทำตัวเป็นสุภาพบุรุษถ้าคุณรู้จักกันเพราะว่าการเล่นเกมเขาก็จะเก่งระดับเทพครับถ้าไม่ใช่ช่างเอาอกเอาใจก็จะมีอารมณ์ขันสนุกสนานเข้ามาเกาะกลุ่มหัวใจอ้างว้างของคุณแน่นจริงๆครับแล้วคนพวกนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพหรือหากินอยู่กับการหลอกลวงครับบางคนมีชื่อเสียงหน้าที่การงานดีด้วยซ้ำไปครับงานวิจัยชิ้นหนึ่งบอกให้เราทราบว่าคนหนึ่งเนี่ยหากตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยศีลธรรมในตัวเขาก็จะวูบต่ำลงอย่างรวดเร็วครับเนื่องจากไม่มีแรงกดดันจากคำวิจารณ์ในสังคมไม่ต้องกังวลกับคำตำหนิทางศีลธรรมจากผู้อื่นโลกออนไลน์ก็เป็นเช่นนี้ครับเครือข่ายไซเบอร์โยงใยกว้างขวางครับแต่ละคนต่างสวมหน้ากากครับแม้แต่เพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานถ้าไม่มีรูปถ่ายหรือข้อความส่วนตัวจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นใครครับจริงไหมคนเรานี่อาจจะดูสุภาพเรียบร้อยระมัดระวังคำพูดและท่าทีในสังคมที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในโลกออนไลน์นั้นสามารถถอดหน้ากากชิ้นสุดท้ายออกไปได้ครับตัวตนที่แฝงอยู่ลึกๆเข้ามาครอบงำแทนครับและบงการทำให้เรื่องหลอกลวงโป้ปดมดเท็จขึ้นครับที่สำคัญก็คือคนบริสุทธิ์อย่างเราจะแยกให้ออกได้อย่างไรครับฉันแนะนำให้ทุกคนยึดหลักการเอาไว้2 ข้อนะนัดเดทในที่สาธารณะครับอันแรกเนาะข้อ2อย่าพูดเรื่องเงินครับ
ถ้าเอ่ยถึงเรื่องเงินขึ้นมาเมื่อไหร่ให้ระวังตัวไว้ให้ดีเลยนะครับที่โชคดีก็คือปัจจุบันเว็บไซต์จำนวนมากเนี่ยบังคับให้ใช้ชื่อจริงแล้วก็นามสกุลจริงบ้างแล้วถูกไหมมีกฎหมายเข้ามาควบคุมมากขึ้นครับเทคนิคป้องกันกลลวงที่ผู้เชี่ยวชาญออกมาแนะนำก็จะดูรอบคอบรัดกุมมากขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากระวังอย่าให้ถูกหลอกล่อด้วยคำพูดสวยหรูแล้วถ้าเกิดธุรกรรมทางการเงินขึ้นมาแล้วก็ต้องเก็บหลักฐานเอาไว้ให้ดีด้วยครับแบบนี้แล้วต่อให้ถูกหลอกลวงก็จะพอจะหาทางแบบชดใช้คืนได้บ้างครับใช่ไหมกับความเจ็บใจอะไรแบบนี้หัวข้อต่อไปครับความจริงของฝันสลายในรักออนไลน์ครับฉันอดเหนื่อยใจกับความช่างเพ้อฝันของคนเราไม่ได้จริงๆคนคนหนึ่งเดินอยู่กลางถนนในยามค่ำคืนเขาเห็นแสงจากหิ่งห้อยก็คิดว่าเป็นแสงไฟแห่งความหวังคนที่ขาดความรักในโลกของความเป็นจริงพอเห็นคำพูดชวนให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไม่กี่ประโยคในอินเทอร์เน็ตก็คิดว่าเจอรักแท้เขาให้แล้วนะครับนักจิตวิทยากล่าวว่าคุณพุ่งความสนใจไปที่ไหนส่วนใหญ่อะไรแบบเนี้ยส่วนนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นครับเพราะเมื่อโหยหาสิ่งใดก็จะยิ่งสนใจสิ่งนั้นมากขึ้นจนสิ่งนั้นมีความสำคัญมากเสียจนมองข้ามเรื่องอื่นๆไปหมดครับความคิดเช่นนี้เองทำให้เราไขว่คว้าความรักที่ต้องการเนี่ยแบบไม่หยุดหย่อนครับถ้าควบคุมไว้ไม่ได้ก็ตกอยู่ในสภาพมัวเมาในความรักได้โดยง่ายนั่นเองภาพลวงตาในโลกออนไลน์ส่วนมากมาจากจินตนาการของเราเองครับก็เหมือนกับที่เราพูดถึงถูกความรู้สึกควบคุมก่อนหน้านี้ครับความเพ้อฝันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาครับเราเองที่สร้างอีกฝ่ายให้เป็นคนรักในอุดมคติจากนั้นก็เสริมเติมแต่งทำให้สมบูรณ์ไปตามความคิดของตัวเองครับก็คือคนรักผู้แสนเพอร์เฟกต์นั่นเองเนาะจากโลกออนไลน์ก็ออกมาโลดแล่นอยู่ในหัวใจของเราครับเทคโนโลยีในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นกล้องฟุ้งฟิ้งแอปพลิเคชันตกแต่งภาพเดี๋ยวนะกล้องฟุ้งฟิ้งนี่นานขนาดไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่บิดเบือนประสาทการรับรู้และมองเห็นของเราไปได้ทั้งสิ้นครับบวกกับพฤติกรรมปกปิดซ่อนเร้นของคนรักออนไลน์ครับทำให้พอทั้งสองฝ่ายได้มาเจอหน้ากันเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ฝันสลายลงในทันทีครับต่อมาครับพูดถึงเด็กหนุ่มบ้างชื่อเสี่ยวข่ายครับเป็นชายหนุ่มเลยเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยพบกับความรักอันแสนงดงามในโลกออนไลน์ครับเขาทุ่มสุดตัวให้กับความรักที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับชายหนุ่มอดนอนรอถึงตี 2นะครับเพียงเพื่อรับโทรศัพท์จากอีกฝ่ายโหใครเป็นบ้างเนี่ยต้องเม้นแล้วนะครับไม่กินไม่นอนเพื่อรอข้อความตอบกลับจากคนรักครับพออีกฝ่ายบอกว่าจะออกไปเที่ยวหรือไปไหนสักแห่งเขาก็เอาเวลามานั่งกังวลกับสภาพอากาศการจราจรแม้แต่ราคาข้าวของที่นั่นสุดท้ายเสี่ยวข่ายจ่ายเงินจำนวนหนึ่งมาซื้อตั๋วนะครับเพื่อบินไปเจอคนรักออนไลน์ของเขาอะทว่าชายหนุ่มก็ต้องกลับมาพร้อมกับความผิดหวังครับอีกฝ่ายไม่เพียงแต่รูปร่างหน้าตาต่างจากภาพที่เคยเห็นลิบลับหนำซ้ำยังพูดจาหยาบคายกิริยามารยาทก็ดูไม่เรียบร้อยด้วยผู้รับคำปรึกษารายหนึ่งที่ส่งอีเมลมาเล่าให้ฉันฟังบอกว่าฉันรู้จักผู้ชายคนหนึ่งทางอินเทอร์เน็ตรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีเลยเลื่อนสถานะความสัมพันธ์จากเพื่อนไปเป็นคนรักเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเขาอยากให้ฉันเนี่ยส่งรูปให้ดูแต่ฉันไม่กล้าส่งรูปตัวเองไปเลยอีกใจหนึ่งก็คิดว่าฉันคงไม่สวยพอที่จะแบบว่าถูกตาต้องใจเขาได้อะไรแบบนี้ครับฉันเลยหารูปสาวๆสวยๆในอินเทอร์เน็ตโอ้โหส่งไปแทนครับเพื่อให้เขารู้สึกชอบฉันพวกเราคบกันมา2 ปีครับนานมากอะระหว่างนั้นเขาก็ขอมาเจอฉันหลายครั้งแต่ฉันก็ปฏิเสธตลอดเลยฉันกลัวว่าเขาจะจับได้กลัวว่าเขาจะเลิกกับฉันไม่นานมานี้เราก็ได้เจอหน้ากันครับเพราะเขาขอร้องจะเจอหน้าฉันให้ได้พอเขาเห็นฉันเนี่ยก็พูดทันทีว่าฉันเป็นคนหลอกลวงความรักเขามาตลอด2 ปีฉันรู้สึกแย่มากเลยค่ะฉันขาดเขาไม่ได้แต่ว่าฉันขอร้องเขายังไงเขาก็แบบไม่ให้อภัยฉันอยู่ดีฉันจะทำยังไงดีคนเราเนี่ยจมดิ่งสู่ความรักที่ตนเองเป็นคนสร้างขึ้นได้โดยง่ายครับเพราะว่ามันลึกลับสิ่งที่ทำให้หลงไหลมากกว่านี้ก็คือความรู้สึกนึกถึงคิดถึงอะไรแบบนี้ครับสิ่งที่รักออนไลน์ทำได้ดีที่สุดก็คงจะเป็นพลังอันพุ่งพล่านครับที่ค้าเคล้าไปกับความรู้สึกอันแสนเจ็บปวดนี่แหละมั้งคะแต่อย่างไรก็ตามคนเราต้องเผชิญกับความเป็นจริงครับยามที่ความรักกลับมาสู่โลกของความจริงความฝันดับสลายลงความรู้สึกที่ตกจากที่สูงลิบลิ่วนั้นคือหัวใจที่แหลกสลายครับยามที่คุณทุ่มเทความรู้สึกลงไปในรักออนไลน์ลองไข้ครวญดูสักนิดว่าฉันยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนความสัมพันธ์ทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่ครับรักออนไลน์เป็นแค่หนึ่งในหนทางการรู้จักกันครับหลายคนสาบานด้วยความมั่นใจเลยว่าฉันเนี่ยมีสติขนาดนี้ฉันรู้ว่าควรทำอย่างไรหรอกแหมแต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือเปล่าทางจิตวิทยามีทฤษฎีหนึ่งนะครับอธิบายว่าเมื่ออยู่ในสถานการณ์ราบรื่นไม่เดือดเนื้อร้อนใจครับคนเรามักถูกสิ่งแวดล้อมทำให้ลุ่มหลงได้ง่ายครับสุดท้ายนำไปสู่อาการห่อเหี่ยวหดหู่หมดอะไรตายอยากครับขณะเดียวกันหากคุณได้รู้จักรู้ใจเจอหน้าหรือสานสัมพันธ์กับคนรักออนไลน์ขึ้นมา
คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นสะดวกง่ายราวกับปูด้วยกลีบกุหลาบครับผู้รับคำปรึกษาที่นอกใจคู่ครองไปมีคนรักออนไลน์เล่าว่าฉันไม่คิดว่าจะมาไกลถึงขั้นนี้ทำไมฉันถึงถอนตัวไม่ขึ้นเสียแล้วมีคำกล่าวที่ว่าสิ่งที่มีเหตุผลเป็นจริงและสิ่งที่เป็นจริงมีเหตุผลครับอย่าเห็นว่าความรักออนไลน์เป็นมหันตภัยร้ายแรงครับรักออนไลน์อาจจะมีอยู่จริงแต่เราก็ควรมองว่ามันเป็นขั้นตอนหนึ่งของการทำความรู้จักกันก่อนจะคบหาจริงครับถ้าคุณเป็นคนที่มีความชื่นชอบที่หลากหลายนะครับสร้างมิตรภาพกับผู้อื่นได้ง่ายถ้าอย่างนั้นรักออนไลน์ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีสำหรับการมองหาคนรักครับถ้าสังคมแวดล้อมของคุณค่อนข้างแคบโอกาสที่จะได้รู้จักเพื่อนต่างเพศน้อยหรือว่างานวุ่นวายยุ่งอะไรเงี้ยครับการหาคู่ผ่านรักออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะเป็นวิธีที่ช่วยให้คุณผูกมิตรกับคนใหม่ๆได้ครับเพราะช่วยประหยัดเวลาไปเยอะเลยทว่ารักออนไลน์เนี่ยห้ามหน้ามืดตามัวเด็ดขาดครับต้องรู้จักข้อมูลพื้นฐานของอีกฝ่ายไว้บ้างครับเช่นอายุรายได้สภาพครอบครัวความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหน้าที่การงานปัจจุบันโปรแกรม WeChat กำลังเป็นที่นิยมนะครับสามารถหาเพื่อนได้จากเพื่อนของเพื่อนอีกทีหรือแม้แต่ลงทะเบียนเว็บไซต์หาคู่อย่างเป็นทางการผ่านการคัดเลือกและเฟ้นหาคนที่มีคุณสมบัติเข้ากับเราที่สุดนะครับคนผู้เขียนนะเขาแนะนำ WeChat ใช่ไหมแต่คนไทยเราก็แบบเล่น Facebook เล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเล่น IG อะไรเงี้ยเนาะถ้าคุณและอีกฝ่ายต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์แบบรักออนไลน์มั่นคงยาวนานครับเรื่องนี้ค่อนข้างอันตรายอาจจะเป็นเพราะคุณทั้งคู่เป็นพวกช่างจินตนาการไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอาจเป็นเพราะอีกฝ่ายมีอะไรปิดบังไม่กล้าเปิดเผยออกมาวิธีที่ดีที่สุดก็คือพยายามให้รักออนไลน์ของคุณนั้นกลับสู่ความเป็นจริงครับให้เร็วที่สุดด้วยให้ถือเสียว่ารักออนไลน์เป็นวิธีทำความรู้จักกันก่อนอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่การคบหาอย่างคู่รักความรู้สึกที่แท้จริงจะต้องเติบโตจากการใกล้ชิดกันในชีวิตจริงครับรู้จักกันมากขึ้นในระหว่างการคบหาเกิดความรักลึกซึ้งครับแล้วจูงมือก้าวเข้าพิธีวิวาห์ไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันดูนะครับหนังสือเล่มนี้ก็คู่มือข้างหมอนนะครับจิตวิทยาความรักเนาะถ้าใครสนใจผมมีลิงก์ไว้ที่ description นะครับสามารถจิ้มสั่งได้เลยเนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็คำพูดคำจาใดพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสร้างธุรกิจและการลงทุนด้วย GPS Mindset ครับผมจักรพรรดิผู้เกรียงไกรมิอาจเป็นได้ด้วยการรับมรดกครับเช่นเดียวกับการเป็นนักชกผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งหาใช่สิ่งใดหากแต่เป็นจำนวนยกที่ยืนอยู่ได้บนสังเวียนความยิ่งใหญ่ของนักประพันธ์คือความคมคายของถ้อยคำและความคิดสอดแทรกอย่างงดงามระหว่างบรรทัดมหากาพย์คือปัญญาที่ถูกร้อยลัดและไม่อาจหยั่งวัดด้วยความรู้เข้าใจพื้นฐานผู้ยิ่งใหญ่ทุกท่านล้วนมีตำนานเป็นอันรากฐานของการสร้างวีรบุรุษฉันใดนักขายที่ดีย่อมไม่ตัดราคาฉันนั้นเพราะราคาที่ถูกตัดคือการตัดคุณค่าของตนเองนิสัยความเป็นคนจริงคือราคาที่แท้จริงของตัวเราครับในการสร้างธุรกิจที่เจริญงอกงามนั้นเราต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเรื่องการเกื้อกูลช่วยเหลือเพื่อนธุรกิจสร้างความมั่นคงดำรงความเป็นมืออาชีพที่เป็นกฎเป็นหลักธรรมชาติครับคือการไม่ขึ้นอยู่กับเวลาประจักษ์ตนครับมีความทั่วล่าหากคุณทำผิดกฎธรรมชาติตัวคุณจะรู้ทันทีโดยไม่ต้องให้ใครมาบอกกล่าวใดๆครับทุกธุรกิจคือการค้าขายทั้งสิ้นดังนั้นการขายสินค้าตัดราคาเป็นเรื่องขัดกับธรรมชาติและความจริงของธรรมชาติก็จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นเองโดยที่คุณไม่ต้องหวั่นไหวแต่อย่างใดปล่อยให้เขาวิ่งไปตามทางที่ไม่มีวันจบสิ้นคุณจงเลือกทำในวิถีที่พร้อมจะพอเมื่อถูกปฏิเสธการขายคุณเพียงแค่ต้องทำเพิ่มทำให้มากขึ้นทำต่อไปให้ดีขึ้นเพราะความขยันนั้นชนะความขี้เกียจเสมอครับจงตระหนักไว้ว่าคนที่เลือกทิศทางการตัดราคานั้นคือคนที่ไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำให้ถึงเป้าหมายได้นั่นหมายถึงเป็นคนขี้เกียจหากคุณทำเยอะเป็นคนขยันคุณย่อมมีคุณค่าเหนือกว่าราคาใดๆนี่คือกฎธรรมชาติง่ายๆของโลกทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณจะเลือกปฏิบัติอย่างไรการเลือกบทและข้ามควรต่อสิ่งต่างๆก็ไม่สามารถจะแก้ไขสิ่งใดได้จงเลือกสิ่งที่คุณควบคุมได้ในการที่จะแก้ปัญหานั่นคือตัวคุณเลิกบ่นครับลุกขึ้นไปทำหน้าที่ของคุณอาจจะยังไม่ได้ผลลัพธ์ในทันทีทันใดก็ซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยระยะเวลาด้วยกันทั้งสิ้นแต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้ทันทีคือการได้เป็นคนใหม่ได้นิสัยใหม่ที่ให้คุณและได้ประโยชน์ในระยะยาวซึ่งคือทรัพย์สินที่แท้จริงที่จะอยู่กับคุณตลอดไปครับ
โดยไม่ต้องให้ใครมามอบเกียรติรางวัลใดๆให้กับคุณจะมีประโยชน์อะไรหากคุณขายได้ครั้งเดียวครับสำเร็จเพียงเดือนเดียวหากต้องแลกไปกับความสดใสของจิตวิญญาณในตัวคุณจงทำงานหนักจนคุณสามารถชื่นชมตัวเองได้ครับแล้วคุณจะไม่ต้องสู้กับโลกใดมันจะกลายเป็นกลไกโดยธรรมชาติในตัวคุณเพราะคุณชนะสิ่งที่ยากที่สุดไปแล้วนั่นคือชนะกิเลสตัวร้ายของคุณนะครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความแตกต่างระหว่างคุณกับผู้อื่นมันเป็นเครื่องกรองระหว่างความฉาบฉวยของกิเลสกับความลุ่มลึกทรงคุณค่าระหว่างความเร่งรีบกับความเข้าใจระหว่างปัญญากับอวิชชาฉะนั้นจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนหรือการลงทุนใดจะต้องเริ่มใหม่สักกี่ครั้งคุณก็จะทำมันได้ดีด้วยความรู้สึกที่มั่นคงทางจิตใจทุกครั้งครับ Mindset คืออะไร Mindset ที่ดีคือ Mindset ที่เข้าใจธรรมชาติและยอมรับธรรมชาติของสิ่งนั้นครับคุณทราบอยู่แล้วว่าการสร้างชีวิตสร้างธุรกิจรวมถึงการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงรวมอยู่ด้วยในเรื่องราวและคำว่าความเสี่ยงไม่ใช่เรื่องลบเสมอไปแต่หมายถึงความไม่แน่นอนซึ่งอาจจะถูกหรือดีอาจจะผิดหรือไม่ดีย่อมเกิดขึ้นได้เป็นธรรมชาติของมันดังนั้น mindset ที่ไม่ดีคือ mindset ที่ต่อต้านและไม่ยอมรับความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้จงพยายามและแสวงหาแต่วิธีที่ไม่ผิดพลาดกลัวความผิดพลาดจนลืมไปว่าทุกความสำเร็จนั้นเกิดมาจากการลองผิดลองถูกนับครั้งไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมการบินหรือสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าหลอดไฟหากคุณคือคนที่เข้าใจยอมรับความเสี่ยงคุณจะใช้วิชาภายในการรองรับความผิดพลาดที่อย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นระหว่างทางแน่นอนการมีชุดข้อมูลความรู้จากภายนอกให้มากที่สุดอาจไม่ได้ช่วยสร้าง mindset ที่ถูกต้องฉะนั้นการออกแบบวิธีคิดและความเข้าใจธรรมชาติจนเกิด mindset ที่ดีได้นั้นคือการเรียนรู้และสร้างเสริมวิชาภายในตัวคุณนะครับเปิดกว้างทางความเชื่อครับคุณต้องมีความเชื่อมีความเปิดกว้างนะครับหมายถึงพร้อมนะครับที่จะปรับมุมมองให้กับความคิดเห็นใหม่ๆหากเหตุผลของมันจะหักล้างความเชื่อเดิมของคุณได้นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถฟังจนเกิดความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้แล้วนำไปทดลองปฏิบัติกับตัวเองจนเกิดผลเช่นนั้นแล้วความเชื่อก็เปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติเหตุผลที่ต้องมี mindset ที่เปิดกว้างพร้อมจะเติบโตหรือ growth mindset นะครับเพราะธรรมชาติของคนเรานั้นเกิดมาจากการไม่มีความรู้และไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีเรื่องใหม่ให้คุณไม่รู้อีกคุณออกไปแสวงหาความรู้อยู่เสมอแต่หากคุณมัวแต่เอาสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วมาเป็นตัวตั้งต้นคุณจะกลายเป็นคนที่ตีกรอบการพัฒนาของตัวเองทันทีครับหรือที่เรียกกันว่า fix mindset นั่นเองเนาะจากง่ายไปยากครับจงเริ่มทุกอย่างจากเรื่องง่ายแล้วค่อยไปทำเรื่องที่ยากขึ้นไปตามลำดับครับอย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นแล้วว่าคนเรานั้นเริ่มจากการไม่รู้ครับหรือต่อให้รู้จากการหาข้อมูลมาแล้วระดับหนึ่งนะครับคุณอาจจะยังไม่เข้าใจอยู่ดีหรืออาจจะเริ่มเข้าใจในระดับหนึ่งแต่คุณก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหมครับเมื่อยังไม่เชื่อจนหมดหัวใจคุณก็ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างต่อเนื่องและธรรมชาติของมนุษย์ที่จะตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณก็อาจจะล้มเลิกมันกลางคันครับเช่นเดียวกับธรรมชาติของการสร้างธุรกิจหรือการลงทุนครับหรือแม้แต่การดำเนินชีวิตก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันผลลัพธ์ระยะสั้นไม่ได้บอกว่าในปัจจุบันคุณถูกหรือว่าคุณผิดเกมชีวิตเกมการลงทุนนั้นต้องดูกันที่ระยะยาวครับฉะนั้นแล้วการเริ่มจากเรื่องที่ง่ายและไม่เกินความสามารถในการเข้าใจอย่างถ่องแท้นั้นเป็นรากฐานนะครับการสะสมความมั่นใจความเข้าใจต่างๆเพื่อให้คุณได้รับมือกับสิ่งที่ยากขึ้นทั้งกระบวนการลงมือทำและความเข้าใจต่อไปได้ในอนาคตโดยที่คุณไม่ถอดใจไปเสียก่อนกับระยะทางที่ยาวไกลความสำคัญของระยะยาวครับขอให้คุณให้ความสำคัญกับระยะยาวมากกว่าระยะสั้นครับเนื่องจากวิธีการนี้เป็นวิธีการที่สั้นที่สุดแหละครับในการเดินไปสู่เป้าหมายเพราะมันจะทำให้คุณปลอดภัยจากการหลงทางจาก2 สิ่งที่สำคัญอย่างแรกคือการไม่รู้ภาพระยะยาวจะส่งผลต่อเส้นทางระยะสั้นที่อาจทำให้คุณเดินไปผิดทางอยู่ก็เป็นได้ครับพอรู้ตัวอีกทีก็ย้อนกลับไปเริ่มที่จุดสตาร์ทใหม่สิ่งที่คุณจะต้องเจออย่างที่2นะครับการรู้ภาพระยะยาวแต่ดันติดกับดักของภาพระยะสั้นทำให้เผลอออกนอกเส้นทางอยู่เรื่อยๆสุดท้ายก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินไปสู่เป้าหมายนานขึ้นอยู่ดีครับอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ครับให้ความสำคัญกับการอยู่รอดก่อนทำกำไรครับหรืออาจจะพูดได้ว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการก่อนผลลัพธ์ครับให้ความสำคัญกับการอยู่รอดในธุรกิจให้ได้ระหว่างเส้นทางสู่ความสำเร็จครับคุณต้องคุยกับตัวเองให้ดีให้มีกำลังใจครับก่อนที่จะไปคุยกับคนอื่นสร้างความเชื่อให้กับตัวเองให้มีความหนักแน่นนะครับหาวิธี
ธีไม่แพ้รองรับไว้ให้ได้ครับแล้วค่อยหาวิธีชนะครับคุณต้องออกแบบความคาดหวังให้ดีครับวิธีหนึ่งคือคุณต้องศึกษาความล้มเหลวให้เข้าใจว่าในจุดที่แย่ที่สุดของสถานการณ์ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรและคุ้มค่าหรือไม่ก่อนจะไปดิ้นรนศึกษาวิธีการสำเร็จครับอีกหนึ่งวิธีคือคุณต้องจัดลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆในชีวิตให้ชัดเจนก่อนคุณต้องมองให้ขาดว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนให้ทำก่อนครับสิ่งใดควรทำที่หลังสิ่งใดที่ชอบนี่คือทำหลังเลยนะครับหรืออดใจยังไม่ทำตอนนี้ก็ไม่เสียหายอะไรครับเหล่านี้จะทำให้คุณอดทนอยู่เป็นได้ฝึกใจครับและอยู่รอดในธุรกิจได้และอีกหนึ่งวิธีหนึ่งคือคุณต้องนึกไว้เสมอว่าหากเรื่องที่แย่ที่สุดเกิดขึ้นคุณจะตัดสินใจอย่างไรและรับมืออย่างไรและหากคุณล้มวิธีไหนจะทำให้คุณลุกขึ้นได้เร็วที่สุดครับอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นั้นมีเรื่องของจิตใจเป็นสำคัญครับอย่างที่ผมย้ำเสมอครับว่าความเข้มแข็งภายในต้องควบคู่ไปกับการแสวงหาวิธีการและข้อมูลภายนอกครับกำลังใจของทุกคนมีให้คุณได้ครับแต่ความเข้มแข็งของจิตใจของคุณนะคุณต้องสร้างเองครับสุดท้ายจะเย็นให้พอจะรอให้ได้คือการไม่มุ่งแต่จะแสวงหาความสุขผลกำไรหรือความสำเร็จครับหากแต่คือการที่คุณต้องแสวงหาวิธีไม่ทุกข์วิธีการจัดการกับความคาดหวังวิธีอยู่รอดในสถานการณ์ที่ยากลำบากเอาไว้ด้วยแบบนี้จะเยี่ยมกว่าเพราะหากทำได้ดังนี้นะครับคุณก็จะมีความสุขอยู่เป็นเย็นได้รอได้อัตโนมัติครับอย่ากลัวความผิดพลาดครับอย่ากลัวความล้มเหลวให้มองที่ความคุ้มค่าครับผมอยากจะบอกครับว่าความผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรที่น่ากลัวคือการที่คุณวางใจไม่ถูกที่ฉะนั้นอย่ากลัวความผิดพลาดหากมันจะต้องเกิดขึ้นครับแต่ให้คุณพยายามรอบคอบตามความรู้นะครับและความสามารถที่คุณมีเป็นคลังสมบัตินะครับณช่วงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างในทุกๆครั้งคุณทราบดีว่าเพราะมนุษย์เราเริ่มต้นจากความไม่รู้ครับแสดงว่าในความเป็นจริงนั้นคนเราน่าจะลองผิดมากกว่าลองถูกและหากคุณมัวแต่จะกล้าลงมือทำเฉพาะสิ่งที่มั่นใจว่าถูกเท่านั้นซึ่งจริงแล้วคุณอาจจะคิดไปเองว่าถูกก็ได้นะครับอันนี้วงเล็บเลยนะชีวิตของคุณคงจะไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะการลงทุนหรือลงแรงกำลังสมองใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันเท่ากับมีความเสี่ยงในตัวมันเองอยู่แล้วครับและความไม่แน่นอนจึงเท่ากับผิดบ้างถูกบ้างครับหากคุณไม่ทำความเข้าใจกับสิ่งนี้คุณก็จะไม่กล้าลงทุนกับอะไรเลยครับหรือทำไปแบบกล้ากลัวๆผลลัพธ์ของมันก็จะไม่มีทางเต็มที่เช่นกันครับและที่สำคัญการที่คุณลงทุนกับอะไรสักอย่างนั้นเพราะมันจะให้ผลลัพธ์และผลตอบแทนคุ้มความเสี่ยงไม่ใช่ลงทุนเพราะคิดว่ามันจะน่าจะเป็นแบบนี้หรือในอนาคตนะซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มความเสี่ยงก็ได้จึงขอให้คุณทบทวน mindset นี้ให้ขึ้นใจครับเมื่อเวลาที่สับสนหรือก่อนทำการลงทุนลงแรงกับสิ่งใดครับมันจะทำให้คุณไม่ต้องกลัวความผิดพลาดหรือไม่กล้าจนตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรเลยไม่มีความเสี่ยงเลยเพราะการกลัวความผิดพลาดหรือกลัวแพ้แล้วไม่ลงมือทำนั้นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสแพ้แน่นอนไปแล้วครับฉะนั้นเข็มทิศหรือ GPS mindset ครับที่ผมบอกในชุดนี้ก็คือการให้คุณเข้าใจและยอมรับธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับดำเนินไปจนถึงจุดสิ้นสุดนะครับและมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยดังนั้นปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเข้าใจและยอมรับธรรมชาติเหล่านี้ครับซึ่งแน่นอนว่าไม่เกี่ยวกับความฉลาดหรือความไม่ฉลาดเลยครับเพราะเมื่อคุณเข้าใจกติกาของธรรมชาติปัญญาที่เกิดขึ้นในตัวคุณจะทำให้คุณตระหนักรู้ตัวว่าไม่มีอะไรที่คุณจะต้องยึดถือยึดมั่นครับทุกสิ่งดำเนินไปตามกระบวนการที่คุณวางไว้ซึ่งอาจจะเกิดความผิดพลาดระหว่างทางได้เป็นเรื่องปกติครับวิชาภายในที่คุณฝึกสะสมไว้จนสามารถนำออกมาใช้งานได้ทันทีคุณจะไม่มีความกลัวครับและคุณจะพร้อมรับกับสิ่งที่พัฒนาและแก้ไขได้ในทุกเรื่องอย่างไม่ติดขัดอะไรเลยครับไม่ใช่ทุกคนจะมี mindset เหล่านี้ครับหรือจะได้มาจากการเรียนเก่งเป็นที่1หรือมีชุดข้อมูลความรู้มากที่สุดแต่อยู่ที่ใครจะเข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติได้มากกว่ากันดังนั้น mindset ที่ดีจะทำให้คุณออกแบบชีวิตจะทำให้คุณออกแบบวิธีคิดและความเข้าใจให้สอดคล้องกับธรรมชาติได้อย่างเหมาะสมที่สุดครับก็ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใดนอกจากคุณจะได้สนุกและมีความสุขในการลงมือทำสิ่งต่างๆครับได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงจุดสิ้นสุดครับและประสบความสำเร็จได้ทุกๆครั้งครับ